언어가 세 개가 지금 필요한 상황인데 ตอนนี้มีต้องการซับภาษานะครับ 한국어랑 ภาษาเกาหลี 라오어랑 태국어랑 세 개가 필요한 상황인데 그냥 은혜로 전하겠습니다. แล้วโดยพระคุณพระเจ้านะครับเทศนานะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ 지금 한국에서 아이들이 공부하는 것은 영어 공부를 하는 것은 회화 위주로예요. ตอนนี้นะที่เกาหลีนะครับเด็กๆภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับคุยกันอย่างเดียวนะครับ 저희 때는 그 대학교에 대입에 패스하기 위해서 문법 위주로 공부를 했어요. แต่ว่าสำหรับผมนะครับเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับ grammar อย่างเดียว 그래서 저같이 대학 나오고 대학원 졸업하면서도 영어는 읽고 문장을 해석할 수 있는데 말을 할 줄 모르는 사람들이 태반이에요. แต่สำหรับผมนะครับเวลาเรียนมหาวิทยาลัยจบแต่ว่าอ่านภาษาอังกฤษก็อ่านได้คืออะไรได้แต่คุยไม่ได้ 알아들어요 지금? เข้าใจไหมครับคนเราเข้าใจไหมครับ 저도 말을 또 하기를 좋아하는 성격이 아니에요. อาจารย์จริงๆแล้วไม่ชอบคุยมากๆครับ 가만히 보니까 언어를 빨리 익히는 사람들은 말하기를 좋아하더라고요. อาจารย์เห็นว่าใครก็เวลาเรียนตั้งภาษาเก่งมากนะครับเขาชอบคุยครับ 김지사님 케이스예요. สำหรับผมเองครับ 지난번에 대만에 갔었는데 4개월 전에 아니 3개월 전에 대만에 처음 중국어를 안 해봤을 텐데 며칠 있더니 중국어를 조금씩 하더라고. 아주 신기한 사람이었어요. ผมก็บอกว่าส่งเดือนกันนะครับไปไต้หวันไปมิชชันนารีไปอัดไปกับอาจารย์นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ภาษาไต้หวันนะครับแต่ว่าผมมาส่งสามันก็อู้ได้นิดหนึ่งครับ 언어 쪽으로 머리 좀 트야 되고 เพราะฉะนั้นตรงสามมันเกี่ยวกับภาษาอย่างเดียว 그러니까 말하기를 좋아해야 돼 ช 보니까 อบคุยกันด้วย 여기 지사님은 말을 하면서 힐링이 되는 사람이에요. จริงๆพูดนะครับรักษาได้ยังไงนะครับคุยมากๆเลยก็ดีขึ้นได้ 저는 말 안 하고 혼자 가만히 있어야지 힐링이 되는 แต่ 스타일. แต่สำหรับอาจารย์นะครับเงียบสงบก่อนที่ลิงได้ครับ 저는 어렸을 적부터 그러니까 말하는 것을 별로 좋아하지 않아요. จริงๆอาจารย์ตั้งแต่เด็กๆนะครับไม่ชอบคุย 지금은 목사가 됐으니까 말을 자꾸 이렇게 แต่ 하는데 ตอนนี้อาจารย์แล้วต้องพูดเยอะใช่ไหม 옛날에 한국의 그 공중전화를 보면은 공중전화가 있으면 거기에 문구가 있어요. 용건만 간단히. สมัยเด็กๆนะครับที่ตู้โทรศัพท์นะครับยกเงินแล้วก็เขียนว่าพูดสั้นๆน้อยอย่างนี้เลยนะครับ 저는 진짜 용건만 간단히였어요. อาจารย์ก็พูดสั้นมากนะครับเวลาคุยโทรศัพท์ 전화를 해서 1분 이상 누구랑 통화해 본 적이 없어요. ไม่เคยภายในมากกว่า1 นาทีคุยโทรศัพท์นะครับ 어떤 사람이랑 앉아가지고 30분 이상 얘기를 한다? 그럼 저는 말을 참 많이 한 บาง 거예요. คนนั่งโต๊ะๆกันนะครับคุย30 นาทีนะครับโอ้โหอาจารย์ก็ลำบากมาก 어찌됐든 간에 그런 성격이니까 คนนิสัยอาจารย์แบบ 저 นี้ 언어를 배우는 것이 쉽지가 เพ 않아요. ราะฉะนั้นสำหรับอาจารย์นะครับเรียนตั้งภาษานะครับยาก 최근에 우리 교회 영어학원 원장님이 생겼어요. ตอนนี้นะครับที่จะครั้งนี้นะครับมี2 คนนะครับเกี่ยวกับสอนภาษาอังกฤษนะ 둘이 생겼는데 초등학교 영어학원 그리고 중등부 영어학원 두 분이 생겼는데 하여튼 초등학교 영어학원에 그 원어민이 있어요. สำหรับม .1 ถึงม .6 นะครับแล้วก็หนึ่งกลุ่มแล้วก็ม .1 ถึงม .6 แล้วก็ม .1 ถึงม .6 นะครับมี2 กลุ่มนะครับแต่ว่ามาจากอังกฤษก็มีคุณครูอยู่ที่นั่น 초등학교 그 원장님이랑 교회에서 이제 점심 먹는 중에 그 이야기를 의도한 건 아닌데 밥 먹다가 영어 얘기가 나와가지고 저보고 좀 회화를 좀 하고 나서 공부를 하라고 저한테 그랬어요. เจ้าของโรงเรียนบอกว่าคุยกับอาจารย์ก็คุยกับกินข้าวอยู่นะครับแล้วก็ขอชวนว่าอาจารย์เรียนภาษาอังกฤษเถอะ 그래서 한 3개월쯤 일주일에 한 번이나 두 번쯤 그 학원에 가서 원어민과 영어를 하는 원어민과 일주일에 한 번, 두 번, 1시간 정도 토킹을 했어요. แล้วอาจารย์เนี่ยตั้งใจจะเรียนภาษาอังกฤษอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับแล้วก็ไปเรียนพิเศษ 그걸 계속 กับคนอังกฤษครับ 그걸 계속 했으면 더 좋았을 텐데 제 생활이 너무 바쁘다 보니까 그 일주일에 한 번, 두 번 시간 내는 것이 저한테 너무 힘들고 피곤했어요. จริงๆแล้วอาจารย์ก็ยุ่งมากใช่ไหมครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ให้เวลานะครับโอ้ยลำบากมาก 좀 어렸을 때 그런 거 공부를 열심히 해야지
이렇게 돼가지고 뭘 배우려고 하니까 되게 힘들더라고요. เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กๆนะเรียนเยอะๆอายุเยอะเลยก็เรียนตั้งภาษานะครับยาก 더구나 그 원어민 선생님이 그 캐나다 사람이었어요. คุณครูนะครับมาจากแคนาดาครับ 그리고 본래는 나이지리아 뭐 어디라고 그랬지? ชาไมค์ครับ 자마이카. 오케이. 본래 그 혈통은 자마이카예요. 그 아버지 어머니도 자마이카고 할아버지 때부터 쭉 자마이카 태생인데 캐나다로 이민을 가가지고 캐나다인이 된 거예요. 그 혈통은 자마이카 사람. เขาเป็นสัญชาติแคนาดานะครับแต่กับพ่อกับแม่คุณยายกับโตไปบรรพบุรุษนะครับเป็นคนแจเมกาครับ 그 자마이카 사람들이 흑인들이잖아. 가는 옆에 백인들로부터 수탈을 많이 당했어요. คนแจเมกานะครับตัวดำใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นตัวเขานะครับโดนข่มเยอะคนแจเมกาครับ 노예로 막 끌려가고. เป็นเจ้าเอามากระทับเลย 그 자마이카 사람들이 달리기를 잘하잖아. คนแจเมกาวิ่งเก่งมากใช่ไหมครับดูโอลิมปิกนะครับวิ่งเก่งที่สุดเลย 벤 존슨이 자마이카 사람이 미국 사람이 อุไซบุตร 캐나다 벤저스 그리고 그 이전에 칼루이스인가? 칼리스 미국이 미국인가? 예, 하여튼 올림픽에서 달리기를 해서 우승하는 사람들이 자마이카 태생들이 많아요. จริงๆแล้วอยู่เราก็ดูโอลิมปิกใช่ไหมครับเวลานักวิ่งนะครับคนแจเมกานะครับคนที่หนึ่งก็เยอะมากครับ 근데 그 선생님한테 물어봤어요. 니네 민족들은 왜 이렇게 잘 뛰냐? แล้วก็อาจารย์ถามคนแคนาดานะครับบรรพบุรุษก็ชนชาติจาไมกานะครับทำไมวิ่งเก่งมาก 그 살려고 뛴 거래요. ก็เพราะฉะนั้นเขาตอบว่าเราก็โดนโคเมก็วิ่งไปเนี่ยตรงชีวิตกับรักษาชีวิตก็วิ่งไปเลยครับ 백인들이 총 들고 말 타고 쫓아오는 거예요. 누에로 잡아가려고. 그러니까 이 사람들은 필사적으로 달리는 거예요. คนเข้านะครับขี่ม้าเลยก็ปืนเอามาด้วยเพราะฉะนั้นคนจาไมกาไม่อยากตายใช่ไหมก็วิ่งไปเลย 이 민족이 서름이 많았겠죠. เพราะฉะนั้นคนจาไมกานะครับมันลำบากมาก 얼마나 이렇게 한이 많이 맺혔겠어요. ข้างในใจนะครับมีอะไรก็มันอึดอัดใจมากนะครับ 그래서 그 선생님이랑 나랑 대화를 하는데 저한테 그래요. 이제까지 만나봤던 그 사람 중에서 그리스도인이라고 그러나 예수 믿는 사람인가 하여튼 이제까지 만났던 내 또래 그 한국인들 중에서 내가 최고 괜찮대. แล้วคุณครูคนแคนาดาบอกว่าภายในอยู่เกาหลีนะครับอายุพอๆกันอาจารย์นะครับพบกันหลายคนแต่ว่าคนดีที่สุดเป็นอาจารย์คิงครับเขาพูดแบบนี้ 사람이 주로 어린애들하고만 이렇게 토킹을 하잖아. 초등학교 선생님이니까. เขาเป็นคุณครูใช่ไหมครับคุยกับเด็กอย่างเดียวคุยกับผู้ใหญ่ก็ไม่เคยมี 나이도 한 50 정도 됐고. อายุ50กว่านะครับ 어린애들이랑 얘기하면 무슨 깊은 얘기를 ก็ 하겠어. คุยกับเด็กจริงนะมองความหมายลึกๆคุยไม่ได้ใช่ไหมคุยเบาๆเล่น 근데 저랑은 깊은 얘기가 되거든. ๆแต่ว่าอายุพอๆกันใช่ไหมครับคุยลึกๆคุยกับ 자기, ประวัติอะไรสักอย่างก็คุยได้ 자기가 한 맺힌 얘기를 자꾸 저한테 하는 거예요. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยดีไซน์ข้างในใจนะครับมีอึดอัดใจลำบากใจมีอะไรก็คุยกับอาจารย์ 정치 얘기도 하고 เกี่ยวกับประเทศ 철학, 사상, 종교 그런 얘기들을 저한테 자꾸 มีเกี่ยว 하는 กับศาสนามีหลายเรื่องนะครับความหมายลึกๆคุยกับอาจารย์ 근데 저는 잘 들어주거든. แต่อาจารย์ก็ฟังเก่งมากนะครับ 아, 네 말이 다 옳다. 잘 เขาบอกว่า 들어주고. คุณก็ถูกต้องแล้วถูกครับพูดอย่างเดียว 근데 이 친구가 말을 한 걸 내가 알아들어서 끄떡끄떡 하는 게 아니라 거의 80%를 못 알아들어. 근데 제가 그냥 무조건 끄떡끄떡 해주는 거예요. อาจารย์บอกว่าครับจริงๆแล้วเกือบ80%ไม่เข้าใจแต่ว่าครับนะครับ 그래서 신나라고 저한테 얘기를 하는 거죠. แต่ว่าคุณครูเขาก็ดีใจว่าอาจารย์ก็เข้าใจกันเลยก็พูดมากครับ 자기 마음을 너무 잘 이해해 준다고. เขาคิดว่าเข้าใจผมเก่งมากอาจารย์เนี่ยก็พูดมากครับ 근데 저는 저 굉장히 피곤하거든, 이 생활이. 저는 근데 그 한 시간이 어떤 시간이에요? 어떻게 보면 고문당하는 시간이에요. จริงๆอาจารย์ยุ่งมากนะแต่ไม่เข้าใจ80%ชั่วโมงหนึ่งนะครับเหมือนลำบากมาก 알아듣지도 못하는 소리를 한 시간 내내 듣고 있는 거야, ภา 제가. ษาก็ไม่เข้าใจแต่ฟัง1 ชั่วโมงเนี่ยก็ลำบาก 하여튼 3개월 정도 그렇게 지나니까 몸이 병이 날 것 แล้ว 같아가지고 ภายใน3 เดือนแล้วนะข้ามมา3 เดือนแล้วก็ทั่วมันสุขภาพก็ไม่เคยดี
근데요, 근데 그 3개월 동안 그 한 게 살짝 도움이 됐어요. แต่ว่าภายใน3 เดือนการเรียนภาษาอังกฤษนะครับโอ้ช่วยได้ด้วย 치앙마이 호텔의 그 카운터에 가서 뭐 볼 일이 있으면 지사님 불러서 얘기하라고 그러지 제가 직접 가지 않거든. 근데 이번에 막 직접 가지 가서 เมื่อก่อนนะครับอาจารย์กิมนะครับอยู่โรงแรมรีเซพชันมีอะไรก็ขอใช่ไหมครับผู้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรียกผมเลยก็ขอไปอย่างนี้หน่อยแต่ว่าครั้งนี้นะครับทำเองได้ด้วย 가서 콩글리시를 해대면은 다 알아들어. แต่พูดมันไม่ถูกมากแต่ว่าเขาเข้าใจเลยก็แก้ปัญหาได้ 뭔 얘기하다 이렇게 길어졌냐면 아까 사틴 목사님하고도 아는 지가 여러 번 있는데 대화를 섞어본 적이 이제까지 없었는데 아까 몇 마디 같이 했거든요. แต่อาจารย์สัตย์กับรู้จักกันหลายปีแล้วแต่ว่าไม่เคยคุยกันนะครับเพราะว่าไม่เข้าใจภาษากันแต่ว่าครั้งนี้นะครับโอ้คุยบ้างได้อยู่ด้วย 야 피지컬 왜 그러니까 굿 그러시고 เข้าใจนะ 야 와이프 어디 계시냐 그러니까 저기 계신다 그러고 ก็อาจารย์ถามว่าภาษาอังกฤษก็ Where is your wife ก็อาจารย์สัตย์บอกว่าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ 콩글리시를 하더라도 대화가 통하더라는 거예요. เวลาภาษาอังกฤษก็ไม่ถูกต้องแต่ว่าเข้าใจได้ใช่ไหมครับมีคำเดียวก็เข้าใจได้ 언어가 지금 새 언어가 필요한 상황이어서 고민이 많이 됐었는데 อาจารย์ก็กุ้มใจมากนะครับต้องสามภาษาด้วยคือนี่นะครับ 한두 번이 알아듣더라도 그냥 바로바로 알아들으십시오. แต่ว่าตรงพี่น้องเรานะครับต้องเข้าใจเร็วๆนะครับ 지혜와 명철이 임할지어다. เราสติปัญญาเต็มโน่นเลย 모략의신께서 지혜를 주실지어다. พระเจ้าเนี่ยมีสติปัญญาให้เต็มโน่นเลยนะครับ 사틴 목사님이 아픈 몸 이렇게 아시고 멀리서 오셨어요. 2시간 정도 오신 거죠. 예, 아이들도 같이 오셨어요. 네. 어디 프라우에서 온 아이들도 오셨어요. คนมาจากเพรานะครับยกมือเลยนะครับอยู่ตรงไหน 아이들이 아니라 어른들이 오셨네. ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะอาจารย์สัตย์เนี่ยสุขภาพไม่แข็งแรงแต่ว่าขับลงมาได้ 난 아이들이 왔는 줄 알고 근데 아이들은 안 보이는데 어디가 있나는데 어른들이 오셨네요. อาจารย์คิดว่าตอนแรกเด็กๆมาด้วยแต่ว่าเด็กๆไม่มาแต่ผู้ใหญ่เนาะ 사테 목사님과 프라우 얘기를 오늘은 좀 하면서 말씀을 전해드릴게요. อยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์สัตย์และอยู่ที่เพราที่จากเพรานะครับ 저는 태국이라는 곳도 굉장히 생소하고 그 다음에 치앙마이라는 곳이 여기 오기 전에는 있는지도 몰랐어요. เมื่อก่อนอาจารย์นะครับมันประเทศไทยเนี่ยก็ไม่เคยคิดมากเลยก็เชียงใหม่ก็ไม่คิดเลย 이런 사람들은 삼자라고 하거든. 한국말로 삼자. ที่เกาหลีนะครับสำหรับนิสัยสำหรับผมนะครับเรียกว่าซัมจาครับ 가자 놀자 먹자. เพราะว่าขาจามกจาโนลจาทำไมว่าไปเที่ยวไปเล่นๆแล้วก็ไปโน้นเลยเรียกว่าซัมย่างใช่ไหมครับเรียกว่าซัมจา 이분은 하나 더 붙어 말하자. แล้วผมก็บวกอีกอย่างนะครับคุยเลยอย่างนี้ครับ 그러니까 이런 분들은 이렇게 자꾸 돌아다니는 걸 좋아하는데 สำหรับผมนะครับไปเที่ยวชอบไปโน่นไปนี่ 돌아다니는 것도 별로 안 อาจารย์ก็ 좋아해가지고 ไม่ชอบ 태국도 처음 와봤고 치앙마이라는 곳이 있는지도 몰랐고 메아이가 있는지도 몰랐고 อาจารย์ก็ไม่เคยรู้นะครับประเทศไทยและแม่ไอและที่พราและไม่เคยรู้ 그러니까 프라우라는 곳은 뭐 전혀 있는지도 몰랐죠. อา 프라우. จารย์ก็ไม่เคยคิดไม่เคยรู้นะครับพราอยู่ที่ไหน 두 번째 태국에 선교 왔을 때 프라우로 집회를 가게 됐어요. มาครั้งที่สองเมืองไทยนะครับแล้วก็ไปงานฟุ่มฟูอยู่ที่พรานะครับ 프라우 지역의 그 교회들을 함께 모아서 이렇게 주관하신 분은 이 사트 목사님이세요. ก็อยู่ที่พรานะครับสมาชิกพราสมาชิกที่จากพรานะครับแล้วก็เป็นผู้นำเป็นอาจารย์สัตย์ 제가 왜 프라우가 저한테는 귀한 곳이냐면 한국에서도 경험해 보지 못했던 영적 체험을 거기서 했거든요. สำหรับอาจารย์นะครับสถานที่พรานะครับมันในปฏิบัติพระเจ้านะครับมันสิ่งที่สำคัญมากนะครับมีอะไรก็ความสัมพันธ์กับพระเจ้าแรง 오늘 오전 예배 때도 말씀드렸죠. 사틴 목사님의 사모님이 발가락뼈 부러졌다가 여기서 같이 예배 드리다가 붙었다고요. วันนี้ต้องเช้าเทศนาก็อาจารย์ก็เทศนาเร็วนะครับภรรยาสัตย์ภรรยาอาจารย์สัตย์นะครับนิ้วเท้าก็หักกระดูกหักแต่ว่าอาจารย์วางมืออธิษฐานก็รักษาได้ 그런 일은 강릉에서도 뭐
흔하게 이렇게 경험되고 ที่ครั้งหนึงก็ขึ้นแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ 그런데 프라우에서 저한테 아주 굉장히 특별한 일을 경험한 것이 이 일이 있었어요. แต่อาจารย์เนี่ยอยู่ที่พระนะครับได้รับพระคุณพระเจ้านะครับมันมีพิเศษมากครับ 두 번째 선교를 왔는데 아직도 저한테는 선교한다라는 것이 익숙하지 않고 항상 이렇게 부담이고 두렵고 그런 마음이 있었어요. เพราะว่ามาครั้งที่สองนะครับยังมิชชั่นยังไงก็ยังไม่รู้เลยก็ทำยังไงดีเลยก็หนักใจลำบากใจด้วย 그때 그 선교를 태국 지역 선교를 이렇게 주도했던 분이 프라우로 가서 거기서도 집회를 하자고 그러는데 그 원래 계획이었던 집회 그 일수를 집회 횟수를 더 늘렸어요. จริงๆแล้วผู้นำอยู่คนไทยนะครับช่วงที่เราแล้วก็ไปเรื่องฟื้นฟูแบบนี้แต่ว่าไม่มีไหนเป็นกันนะครับแล้วเพิ่มเติมด้วย 제가 그 말하는 것을 제가 즐기지 않는다고 그랬잖아요. อาจารย์นี่ก็ไม่ชอบเนี่ยพูดมากอะไรอย่างนี้ 그래서 제가 지금 말하는 사람으로 여기 서 있다는 것은 이것 자체가 하나님의 그 기적이에요. อาจารย์นี่เป็นผู้นำเทศนาแบบนี้นะครับอันนี้อัศจรรย์มากเนี่ยผมไม่เคยพูด 저는 목사가 되기 전에는 앞에 여기 서서 이렇게 서면은 말을 못했어요. ก่อนเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ยืนเวทีนะครับพูดไม่เป็นด้วยเงียบอย่างเดียว 이렇게 외국인들 앞에서는 뭐 막 상상할 수도 없는 일이고 한국인들 앞에서도 말을 ตอน 못했어요. นั้นภาษาเดียวกับคนเกาหลีนะครับก็ไม่คุยนะครับแต่ว่าต่างชาติอยู่ด้วยนะครับโอ้ยไม่คิดเลย 마음이 막 두렵고 เพราะว่า 앞에 선다는 게 กลัวใจด้วย 그리고 말을 하면 막 더듬더듬하고 แล้วก็พูดเนี่ยไม่ชาติด้วย 얼굴 빨개지고 หน้าแดงด้วย 앞에 서면은 3분 이상 이렇게 길게 얘기를 못했어요. ภายใน3 นาทีนะครับพูดไม่เป็นด้วย 근데 목사가 됐다는 것이 기적이죠. แต่เป็นอาจารย์แล้วก็เทศนาได้1 ชั่วโมง 저는 말하는 게 정말 자신이 없었어 저는. เพราะว่าไม่มั่นใจ 근데 목사가 됐으니까 설교를 하고 말을 해야 แต่ 되죠. ว่าเป็นอาจารย์แล้วต้องเทศนาต้องพูดด้วย 그래서 저는 제가 설교하는 방법을 100% 원고 선고를 했어요. เพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยต้องเขียนเอามานะครับฟิล์มเอามาแล้วก็เทศนา 지금 여기 이번에 집회 와가지고 지금 몇 번째 집회죠? เดบนเจ 네 번째 집회예요. 여기 지금 아무것도 안 보고 그냥 계속 원고 없이 지금 설교하고 있잖아요. แต่ว่ามานี่นะครับมันไม่ฟิล์มอะไรเลยแล้วก็ได้รับพระวจนะแล้วก็เทศนาเลยครับ 그 전에는 이런 것을 상상을 저는 할 수가 없었어요. ก่อนนี้นะครับไม่เคยนะครับแบบนี้นะครับต้องฟิล์มเอามาแล้วก็เทศนา 얼마만큼 이제 말하는 게 스트레스냐면은 신방을 가서도 신자 집에 1대1로 신방 가서 신방 갈 때도 원고를 써갖고 읽었어요. เพราะว่านักใจเท่าไรรู้ไหมเวลาสมาชิกโปนนะครับมีปัญหาอะไรก็ไปหาเนียมที่บ้านใช่ไหมครับเทศนาต้องฟิล์มเอาไปด้วย 한국에서는 새벽 예배를 매일 드리잖아요. 그 새벽 예배 그 설교도 원고를 다 작성해갖고 읽고. ที่เก้าในก็ตอนที่ต้องนมัสการใช่ไหมครับเวลาตอนที่นะครับต้องฟิล์มเอามาด้วยแล้วก็เหมือนอ่านหนังสือเทศนา 그만큼 저는 말하는 게 너무 힘들었어요. อาจารย์ก็หนักมากเวลาพู 근데 ด 원고를 준비해가지고 설교를 이렇게 외워가지고 읽으니까 그러니까 훨씬 저한테 수월해진 거죠. เพราะฉะนั้นก็เตรียมพี่มาไว้ใช่ไหมว่าอ่านก็ง่ายดี 그래서 그 태국 선교 주관하는 리더가 횟수를 좀 더 늘려야겠다라고 얘기해서 저한테 갑자기 스트레스가 된 게 뭐냐면 그 원래 계획된 대로 설교 원고를 다 준비해 놨는데 갑자기 또 늘리니까 그걸 또 제가 또 준비해야 되잖아요. เพราะฉะนั้นเวลาก็มาจากเกาหลีนะครับต้องเตรียมเอามาใช่ไหมครั้งนี้เทศนา6 ครั้งก็6 ครั้งก็เตรียมเอามาแต่ว่าผู้นำคนไทยบอกว่าเพิ่มเติมนะครับโอ้อาจจะเตรียมยังไงก็ลำบาก 그래서 3편의 설교를 더 준비해야 되는데 เพราะฉะนั้นต้อง3 รอบนะครับเพิ่มเติม3 รอบ 우리 강릉의 선교팀은 그날 하루 쉬는 날이어가지고 다 관광 가고 저 혼자 호텔에서 이제 설교 준비를 했어요. เวลานั้นพวกคนเกาหลีนะครับ1 วันก็พักผ่อนไปเที่ยวกันแต่ว่าอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนนะครับเตรียมเทศนา 제가 그 바로 직전에서 강릉에서 오전 예배 주일날 설교를 에베소 설교를 했는데 제가 설교를 아주 꼼꼼히 많이 해가지고 2,500페이지 정도를 에베소 설교를 했어요. อาจารย์นะครับเวลานั้นอยู่ที่เกาหลีนะครับเกี่ยวกับเทศนาเอเฟซัส
เลโก้เข้าตั้งแต่เอพิโซดบทที่1จนจบใช่ไหมครับนี่ 2,500 แผ่นก็มีอยู่ 그날 그 목요일 아침부터 에베소 설교를 원고를 가지고 했던 설교를 가지고 원고 준비를 했는데 밤 1시인가 2시까지 해가지고 겨우 3편의 원고를 이렇게 준비했어요. แล้วอยู่ที่โรงแรมนะครับตั้งแต่เช้าจนตีสามนะครับตั้งแต่เอเบซัสทั้งหมด 2,500 หน้านะครับเตรียมเอามาเลือกเอามา3เทศนา 2,500페이지를 그 시간에 쭉 읽어볼 수 있었던 것은 그건 제가 설교한 홍보였기 때문에 가능했던 เพราะ 거죠. ว่า 2,500 แผ่นเนี่ยอ่าน1 วันได้ยังไงแต่ว่าอาจารย์ก็เทศนาอยู่ที่3 โมงอยู่ด้วยก็อ่านได้ 그 2시까지 새벽 2시까지 잠 안 자고 이렇게 준비하고 겨우 원고를 만드니까 이제 안심이 됐어요. 아, 이제 됐다. จนถึงตีสองนะครับซ้ำเวลานะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วก็สบายใจ 그렇게 해서 이제 프라우에 가서 집회를 했는데 이 홀보다 이 우리 예배당보다 꽤 큰 우리가 빌린 데가 어디였어? 좀 마을 회관인 거예요. อาจารย์เราเทศนาครั้งแรกนะครับกว้างใหญ่มากสถานที่นะครับที่ไหนนะครับที่ที่ประชุมห้องประชุมอำเภอนะครับที่ห้องประ그러니까 그 군에 있는 회의장이에요. 회의장. 아, 그 동네에 있는 큰 회의장을 빌리니까 장소가 꽤 컸던 거죠. ที่อัปเปอร์พราวนะครับห้องประชุมเนี่ยก็กว้างมากใหญ่มากอยู่ที่เทศนาอยู่ที่นั่นนะครับ 그래서 그 큰 데서 근데 우리가 그 음향을 준비한 것이 한국에서 가져온 것이기 때문에 많은 걸 큰 걸 가져올 수가 없었어요. 최소한의 장비를 갖고 와서 너무 큰 홀에서 그것을 장비를 가지고 찬양하고 설교하고 그런 거예요. ก็เรานำโพงอะไรก็มาทุกอย่างก็มาจากเกาหลีแต่ว่าอันใหญ่ก็เอามาไม่ได้อันเล็กๆเอามาแต่ว่า cover ไม่ได้นะครับเพราะว่านำโพงเล็กแต่ว่าสถานที่กว้าง 사람들도 한 2,300명은 모였던 것 คน 같아요. ประมาณ 200-300 คนอยู่ด้วยกัน 홀이 꽤 컸었는데 음향 장비는 너무 작고 처음엔 그것 때문에 그런지 몰랐는데 그날 이제 설교를 이제 준비하려고 가지고 했죠. 설교를 다 끝나고 이제 같이 기도하십시다 하는데 이 스피커 소리가 아무 소리도 안 나는 거. แล้ววันนั้นนะครับมีสถานที่กว้างใช่ไหมครับเทศนาก็เรียบร้อยแล้วเวลารวมอธิษฐานนะครับเป็นนำโพงก็เต้งหมดเลยไม่มีเสียงเลย 얼마나 당황되겠어요. 큰 홀에서 이 음향 소리가 아무 소리도 안 나니까. อาจารย์ก็ตกใจและลำบากใจมากไม่มีเสียงอะไรเลยทำยังไงดีล่ะ 그나마 설교를 다 했기 때문에 그나마 그래도 แต่ 다행이었어요. ยังโชคดีว่าเทศนาก็จบแล้ว 그리고 더 이상 아무것도 할 수가 없었어요. 찬양도 더 못하고 기도도 못하고 아무 소리도 안 나니까 더 이상 아무것도 แล้ว 못했어요. ตัวไปก็ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่มีเสียงต้นไม่มีเสียงนำโพงไม่มีเสียงไม้ด้วย เพราะฉะนั้นอธิษฐานก็ไม่ได้เลยสารเสริญก็ไม่ได้เลย 그리고 대충 마무리를 하고 이제 숙소로 돌아가는데 제 마음 생각이 비참한 마음, 아주 우울한 마음 그런 마음이었어요. แล้วมีอะไรก็จบแล้วไปโรงแรมนะครับ ข้างในอาจารย์นะครับมันรู้สึกจะมันโรคซึมเศร้าเนี่ยมันลำบากมากเนี่ยทำยังไงล่ะพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ 어저께도 오늘도 저는 너무도 행복하게 예배를 인도하고 설교하고 있거든요. ตั้งแต่เมื่อวานก็วันนี้นะครับอาจารย์ก็มีความสุขสันติสุขเทศนานมัสการร่วมใจกันนะครับ 하나님께서 은혜 주시고 말씀 주시니까 너무 행복한 거예요. พระเจ้าให้พระคุณพระเจ้าแล้วก็พระวจนะให้พระเจ้าแล้วก็เทศนานมัสการเนี่ยดีใจและมีความสุข 근데 그날은 너무 행복하지 않았어요. แต่เวลานั้นอยู่ที่พระองค์นะครับไม่มีความสุขเลยอึดอัดใจลำบากใจอย่างเดียว 만약에 저 혼자 왔다라면은 우리 신자들하고 안 왔다라면은 그냥 비행기 타고 한국으로나 가버리고 싶은 마음이었어요. ถ้าไม่รวมกับสมาชิกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์มาคนเดียวนะครับวันนั้นก็ไปเกาหลีเลยคิดแบบนั้น 패배감, เพราะรู้สึกจะยอมแพ้ 아주 좌절감. แล้วก็มันหนักใจลำบากใจ 본질적인 이유가 뭘까요? เพราะฉะนั้นทำไมเป็นอยากเป็นแบบนี้ 하나님께서 그 첫 번째 집회에 함께 하시지 않은 것이지. ตอนแรกเนี่ยพระเจ้าไม่อยู่ด้วย 내가 하려고 했었잖아요. อาจารย์เนี่ยวิธีการอาจารย์ก็ทำให้แบบนั้น 하루 종일 숙소에 앉아서 준비하고 먼 거 준비하고 그래갖고 내가 준비하고 내가 하려고 했단 말이에요. ทั้งวันอยู่ที่โรงเรียนการเตรียมเทศนาออกมานะครับไม่ขอพระคุณพระเจ้านะครับอาจารย์คิดคนเดียวนะครับ 그러니까 하나님께서 함께 해주시지 않으니까 죽고 싶은 마음이지. พระเจ้าไม่อยู่ด้วยกันก็อยากตาย 그래도 한국으로 갈 수는 없으니까 다음날 이제 토요일 날 또 집회하기 위해서
다시 이제 그 강당으로 다시 온 거예요. แล้วไปเกาหลีก็ไม่ได้ใช่ไหมครับวันเสาร์แล้วก็โตไปนมัสการนะครับ 목사님 도와주셔가지고 이제 근처 교회에서 음향 장비를 좀 빌려오고 그랬어. 그런 상황이었어. อาจารย์สัตย์ช่วยนะครับอยู่ข้างๆที่พี่จักรนะครับยืมเอามานำโพงด้วย 근데 이렇게 조립을 하고 연결했는데 그래도 소리가 안 나는 거예요. แล้วก็เชือกก็ติดตัวกันนะครับแต่ว่าเสียงไม่ดังด้วย 제가 어렸을 때부터 저도 찬양단을 했기 때문에 음향을 대해서 조금 아니까 저랑 그 음향 담당하는 집사님이 둘이서 쭈그리고 앉아가지고 막 이렇게 만지고 그랬어요. 근데 예배 시간이 뭐 10시였다면 벌써 1시간이 훌쩍 지나가고 있었어요. อาจารย์ก็ตั้งแต่นุ่มๆนะครับอยู่ที่ผู้น้ำซาลาซอนพี่จังนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เสียงยังไงก็รู้แล้วก็มาคาราโอเกะของเกาหลีกับชิโตกะนะครับแต่ว่าพาไป1 ชั่วโมงช้าไป1 ชั่วโมงแล้ว 제가 이때까지 예배를 드리면서 제가 인도하던 예배를 드리던 10시에 예배 드리기로 했는데 그 시간을 오버해서 그렇게 해본 적이 없어요. 10시에 드리려면 딱 드려야 되는 게 그것이 원칙이죠. อาจารย์เวลานมัสการก็ไม่เคยไปเลยเวลานะครับเวลา10 โมงก็10 โมงตรงเลย 근데 30분, 40분 지나니까 너무 또 스트레스가 되는 거예요. แล้วก็พาไปเลยไป30-40 นาทีแล้วโอ้อาจารย์เครียดมากครับ 그리고 거기에는 에어컨도 안 됐어. ที่นั่นนะครับไม่มีแอร์ด้วย 여기는 시원하잖아요. เพราะที่นี่ก็แอร์6 ตัวเนี่ยก็เย็นช่ำเลย 내가 몇 월 달이었어요? 네? 1월? 예, 1월. 하여튼 1월이 되건 또 얼마나 더웠겠어. 에어컨도 안 되는 데서. เวลาเราอยู่ที่นั่นก็เป็นมกรานะครับมันก็ทั้งวันก็ร้อนเหมือนกัน 저랑 그 집사님이랑 둘이 쭈그리고 앉아가지고 만지는데 땀은 빠져 그냥 물같이 흐르고 อาจารย์กับมาคาราโอเกะหนึ่งคนนะครับชิโตกันกับน้ำพุ่งนะครับเวลาร้อนมากเนี่ยเด็กเต็มเลย 되지는 않고 안 되고 음향이 안 되고 그러니까 어젯밤에 그 감정이 또 밀려오는 거예요. ก็แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ความคิดขึ้นมาว่าเมื่อวานก็แบบนี้ใช่ไหมยองเพนะครับวันนี้ก็ทำไม่ได้แน่ๆคิดแบบนั้น 또 한국으로 도망가고 싶다. อยากไปเกาหลีเลย 이 멀리까지 와서 뭔 생고생이냐. มาไกลแบบนี้ก็ลำบากแบบนี้ครับมาทำไม 마음이 울적해지는 거예요. แล้วก็ข้างในรู้สึกจะมันเศร้ามากครับ 그러고 나서 울적한 마음으로 마음이 너무 안 좋은 상태에서 계속 만지는데 음성이 들렸어요. 하나님 음성이. แล้วเศร้ามากแล้วก็ชิโตกันนะครับแต่เสียงพระเจ้านะครับในหูด้วย 여기 쭈그리고 앉아갖고 이렇게 만지고 있는데 นั่งอย่างนี้นะครับอยากคิด 기분도 별로 우울해지고 그러는데 음성이 들려왔어요. ความรู้สึกก็ลำบากไม่สบายแต่ว่าเสียง 아들아, 네, 맞아. 아들아 이제부터 내가 할게 음성이 들렸어요. ได้ยินว่าลูกตั้งแต่ตอนนี้นะครับพ่อทำให้อย่างนี้เลย 음성이 들려오니까 그게 아들아 이제부터 내가 할게 그랬는데 뭘 하시겠다는 건지 모르겠는데 아들아 이제부터 내가 할 때 그 음성이 들리는 순간 제가 눈물이 막 쏟아지기 시작했어요. เวลาได้เสียงว่าลูกชายเอ้ย เราตั้ง 얼마나 แต่ตอนนี้นะครับทำให้นะครับแต่ว่าทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอาจารย์ก็น้ำตาไหลเลย 얼마나 많이 울었는지 몰라요. ลงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ร้องไห้มาก 강릉으로 한국으로 돌아가서도 그 이야기만 하면 설교하다가 또 막 눈물이 나오고 แล้วไปเกาหลีนะครับเวลาคิดออกนะครับลูกเอ๋ยเราทำตอนนี้นะครับอย่างนี้ก็คิดเป็นนะครับน้ำตาไหล 한 1년 정도 가까이는 아들아 이제 내가 할게 그 얘기를 설교하다가 얘기하다가 하면은 항상 가슴이 마음이 울컥해지고 그런 경험을 했어요. ภายใน1 ปีนะครับเวลาเทศนาอยู่นะครับคิดออกว่าลูกชายเอ๋ยเราทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับเราทำนะอย่างนี้นะอาจารย์ก็น้ำตาไหล 아들아 이제부터 내가 할게 근데 내가 하시겠다고는 했는데 뭘 하겠다는 건 전 모르잖아요. อาจารย์ก็ไม่รู้นะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าลูกชายเอ๋ยเราตั้งแต่ตอนนี้นะครับเราทำให้แต่ว่าพระเจ้าทำให้เราคืออะไรทำไมผมคืออะไร 지금은 유성교사님이 도와주셔서 또 태국어도 이제 많이 익숙해지고 태국 선교도 익숙해지셔서 지금은 선교사님이 1시간 이렇게 예배 인도하고 찬양 인도 하시잖아요. 그때는 제가 그것까지 다 했어요. ตอนนี้นะอาจารย์เจนะครับเริ่มชินแล้วภาษาไทยแล้วก็ผู้นำสารสน1 ชั่วโมงได้แต่ว่าเวลานั้นอาจารย์เนี่ยเป็นสารสนด้วยเทศนาด้วย 그렇게 어떻게 해가지고 일단은 소리는 이제 나게 됐어요. แล้วชินกัน 음향이 고쳐졌어요. แล้วแก้ได้นะครับเสียงออกเสียงได้ด้วยลำโพงนะครับ 거의 1시간쯤 지나서 이제
예배를 시작하게 되었어요. แล้วก็เลยไป1 ชั่วโมงแล้วก็เริ่มต้นนมัสการ 근데 찬양하고 기타 치고 찬양 인도하면서 อาจารย์เล่นกีตาร์แล้วก็สรรเสริญ 자, 이제 찬양 한참 하다가 이제 또 기도를 하려고 이렇게 이렇게 이런 기도 제목 갖고 기도합시다 이렇게 얘기를 하잖아요. 멘트를 하잖아요. แล้วอาจารย์เนี่ยสรรเสร็จแล้วก็เราร่วมกันอธิษฐานนะครับแล้วก็อธิษฐานเรื่องแบบนี้นะอย่างนี้ 근데 그 멘트가 그치질 않는 거야. เวลาตรงพูดสั้นๆเนี่ยก็อธิษฐานใช่ไหมครับเวลาพูดเนี่ยหยุดก็ไม่ได้พูดตลอด 그 말이 계속 나오는 거야. โตไปพูดนะครับ 한 시간 넘도록 말이 ประมาณ 나와. ชั่วโมงกว่าแล้ว 난 세상에 그런 경험을 처음 อา 해봤더니 จารย์ความรู้สึกไม่เคยมีแบบนี้ในภายในชีวิตนะครับ 얼마인지 모르겠는데 한참은 그렇게 1시간 반 이상을 얘기를 했던 것 같아. เกือบจะชั่วโมงครึ่งนะครับเหมือนเทศนาเลย 그날 그 멘트가 설교가 된 거예요. เวลาแบบนั้นนะครับเป็นเทศนา 그러니까 그 호텔 숙소에서 새벽 2시까지 설교 준비했던 그걸 원고는 하나도 거들떠볼 수도 없었고 그냥 계속 나오는 대로 그냥 설교를 한 거예요. เที่ยวมาว่าทั้งวันอยู่ที่โรงแรมนะครับไม่เคยเทศนาแบบนี้เลยพระเจ้าตรัสแล้วก็เทศนาเลย 전 정말 너무 놀라운 체험을 한 อาจารย์ก็ตกใจทำกับ 저는 말하는 거를 굉장히 힘들어했던 사람이에요. อาจารย์ก็เวลาพูดเยอะก็ลำบาก 1대1로 대화를 해서 신방 가서도 적어가지고 설교했다고요. เวลาเนี่ยบ้านพี่จังนะครับก็เวลาต้องเตี้ยเอามาแล้วก็เทศนา 저는 그 체험이 누구 기도해서 병이 치유받는 것보다 저한테는 제 개인한테는 너무 놀라운 สำ 체험이었어요. หรับอาจารย์นะครับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับเกี่ยวกับโรคมากกว่าโรครักษานะครับมันตกใจ 근데 신기한 게요. 태국에 있는 목사님들과 신자들이 그 설교에 반응을 하기 시작을 해요. แต่ว่ามันอัศจรรย์มากว่าเวลาเทศนาแบบนี้นะครับสมาชิกที่คนไทยนะครับโอ้ยได้รับพระคุณด้วยเข้าใจได้ด้วย 그때 사티 목사님도 은혜 받으셨어요. เวลานั้นอาจารย์สัตตินากาได้รับพระคุณพระเจ้าเยอะมาก 그러셨죠. ใช่ไหมครับอาจารย์สัตติ 그때 그 받은 은혜 때문에 그 디렉터가 태국의 디렉터 목사님이 우리를 강릉에 한번 초청해 달라고 그래서 강릉에서도 또 3개월쯤 있다가 강릉으로 초청해서 태국 현지 목사님들과 일주일 동안 또 집회를 했어요. แล้วก็เวลานั้นนะครับผู้นำคนไทยบอกว่าขอชวนคนไทยด้วยอยู่ที่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รวมกันงานฟุตบอลอยู่ที่ครั้งหนึ่งนะครับ 목사님들이 은혜를 받으니까 그런 요청을 저한테 하신 거죠. เพราะว่าอาจารย์คนไทยนะครับได้รับพระคุณเนี่ยก็ขออาจารย์ด้วยแล้วก็ไปเกาหลีนำมาสังกัดร่วมกัน 하여튼 저는 너무 놀라운 체험을 한 거잖아요. อาจารย์คิมนะครับมันทำการอัศจรรย์มากนะครับเรื่องแบบนี้ 지금은 두 번째 집회하는데 그때는 세 번씩 집회했어 하루에. จริงๆแล้วงานฟุตบอลแบบนี้วันละ2 รอบใช่ไหมครับแต่ว่าที่แรกนะครับวันละ3 รอบ 점심 먹고 이제 오후 집회를 해야 되는데 오전까지 또 될까? 라는 생각이 저한테 든 แล้ว 거예요. ก็ต้นเช้านำมาสังกัดเสร็จแบบนี้แล้วก็อาจารย์คิดว่าต้นใบเนี่ยเวลาไม่เตรียมเทศนาได้ไหม 그래도 원고는 준비했으니까 뭐 두려움은 없어요. 원고 준비하고 설교하면 되니까. 하여튼 그래서 원고 들고 또 올라가서 또 찬양 인도하고 그렇게 또 시작을 했어요. แล้วเตรียมเทศนาออกมาใช่ไหมไม่กลัวแล้วก็เอามาอยู่ที่นี่แล้วก็เล่นกีตาร์แล้วก็นำมาสังกัดอยู่ 근데 오전 예배 때와 똑같은 일이 또 경험되어진 거예요. แต่ต้องไปนำมาสังกัดนะครับเหมือนต้นเช้าเลยพระเจ้าตรัสตลอด 내가 점 준비한 설교 갖고 그날 금요일날 저녁에 그 설교해가지고 그 소리가 먹통이 되고 그랬다고 그랬죠. 그때는 아무도 은혜를 못 받았어요. แต่ว่าวันศุกร์นี้นะครับนำพงแตกอะไรก็ไม่มีเสียงนะครับไม่มีสักคนใดพระคุณพระเจ้า 내가 하려고 했을 때는 그 저녁 때는 아무도 은혜를 못 เพราะว่า 받았어요. อาจารย์ขี้แดงมนุษย์เองทำนมัสการนะครับทุกๆคนนะครับไม่เคยได้รับพระคุณพระเจ้า 근데 제가 준비한 것 전혀 거들떠 볼 수도 없었고 그냥 나오는 대로 계속 설교를 하는데 그 설교에 사람들이 태국인들이 처음 이 은혜를 받기를 시작하는 거예요. แล้ววันศุกร์นี้ก็เป็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับวันเสาร์นะครับอาจารย์ไม่เตรียมเทศนาแต่ว่าพระเจ้าคิดออกแล้วก็เทศนาเลยนะครับคนไทยทุกๆคนนะครับได้รับพระคุณพระเจ้า 저녁 집회가 또 한 번 남았어요. แล้วก็อีกเรือต้นเย็นใช่ไหมครับนมัสการอีกรอบ 저는 정말 이런 일을 처음 경험해봐가지고 저녁에 또 될까 또 의심이 또 올라오는 거예요. อาจารย์ก็ไม่เคยความสัมพันธ์แบบนี้นะครับก็ต้นเย็นนมัสการแบบนี้ได้ไหม 그래도 또 뭐가 있다고요?
준비한 거 있잖아. แล้วอาจารย์ก็เตรียมเอามาด้วยใช่ไหมครับถ้าพระเจ้าไม่ตรัสก็เตรียมฟิล์มเอามาก็อ่านเทศนาก็ได้ 그것 들고 또 올라갔어. แล้วก็หยิบเอามาแล้วก็อยู่ที่นี่บนเวที 저녁에 또 어떻게 됐을까요? ต้นเย็นก็ทำยังไงดีล่ะ 아침, 점심 때 경험했던 것이 또 그대로 된 거예요. ตอนเช้าและตอนบ่ายนะครับเหมือนกันเลย 전 제 생애에서 가장 놀라운 체험을 ใน 했어요. ชีวิตอาจารย์นะครับมันอัศจรรย์มาก 제가 원고를 안 보고 설교했다고 해도 중요한데 더 중요한 것은 그 설교에 모인 분들이 다 은혜를 받더라는 거예요. อาจารย์เนี่ยไม่เคยอ่านฟิล์มเอามาไม่เคยอ่านฟิล์มนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็พูดไปในได้รับพระคุณได้รับพระวจนะนะครับ แต่ว่าทุกๆคนนะครับได้รับพระคุณเหมือนกัน 하나님이 저한테 뭐라고 그러셨다고요? พระเจ้าตรัสกับอาจารย์ยังไงนะ 아들아 이제부터 내가 ลูกเอ้ยตั้งแต่ตอนนี้เราทำให้ 그 약속 하나님께서 그대로 이루셔서 하나님이 하시니까 은혜를 받기 시작합니다. ตั้งแต่วันนั้นนะครับพระเจ้ารักษาสัญญานะครับแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับพระคุณพระเจ้าเต็มโน่นเลย 다음날 주일이잖아요. แล้วก็อีกวันนะครับเป็นวันสัปดาห์ 또 생각이 든 거야. 어저께같이 될까? วันอาทิตย์เนี่ยทำไมอ่ะเหมือนเมื่อวันไหม 또 그대로 돼요. แต่เหมือนเมื่อวันเลย 그게 몇 년 전 일이었어요? อันนี้กี่ปีก่อนนะครับ 7년, 8년 됐어요? 7년쯤 됐을 거예요? 유성 교사님 오신 지가 몇 년 됐어요? 제가 지금 8년째입니다. 8년째가 2차 때문이니까 이제 7년 된 거예요. 7ปีก่อนนะ 7년 동안부터 지금까지 항상 이렇게 설교하고 있어요. ตั้งแต่7ปีก่อนนะครับจนถึงวันนี้นะครับเทศนาแบบนี้เลย 7년부터 지금까지 앞으로도 계속 이렇게 설교할 거예요. โตไปก็พระเจ้าพระคุณอย่างนี้เลยนะครับ 살아계신 하나님, 놀라우신 하나님, 말씀하시고 그대로 행하실 하나님을 찬양합니다. เราสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้ามีชีวิตพระเจ้ารักษาสัญญานะเราสรรเสริญพระเจ้านะครับ 그 다음 해인가 또 갔던 것이 코로나 끝나고 왔어요? 아니면 코로나 전이었어요? 우리가 그 쌀국수 너무 맛있게 먹었을 때 프라우 제1교회만 갔을 때가 코로나 전이었어요. 전이었던 거죠. 전이었어요. 예. 그 다음에 이제 프라우 제1교회 사트 목사님이 심우하는 거기만 갔어요. 그 교회만 집회하러 갔어요. แล้วอีกโตไปอีกปีหน้านะครับแล้วเราเข้าไปพระคริสตจักรเข้านะครับแล้วก็นมัสการนำฟื้นฟูอยู่ที่นั่น 그때도 프라우 제1교회를 갈 계획은 없었어요. แต่ตอนแรกเราวางแผนก็ไม่เคยมีแบบนี้นะครับ 근데 그 주관하는 그 디렉터께서 그 어떤 일을 잘 안 해가지고 제대로 못 해가지고 그 프라우 제1교회로 거기 대신 거기를 가게 된 거예요. จริงๆแล้วเราก็นมัสการอยู่เชียงใหม่แต่ว่าผู้นำเชียงใหม่นะครับมันมีปัญหานิดนึงแล้วก็เราย้ายไปที่เพรา 프라우 제1교회는 이렇게 아이들이 한 70명 7살짜리 6살짜리부터 시작해가지고 19살까지요. มีจนถึงอายุเท่าไหร่นะครับอยู่ที่คริสตจักรเรา1616 6살부터 ตั้งแต่ 최고 어린애가 몇 살이죠? 6살부터 16살 6살부터 16살까지 아이들이 한 6, 70명 있어요. อยู่ที่คริสตจักรเรานะครับไม่มีพ่อแม่นะครับหรือมีพ่อแม่แต่อยู่ที่ติดคู่อะไรสักอย่างนะครับประมาณอายุ6ขวบถึง16นะครับประมาณ70กว่าคนอยู่ที่นั่นด้วย 전 아이들한테 설교해 본 것이 너무 오래됐어요. 한 20년, 30년 가까이 아이들한테 설교를 안 해봤어요. อาจารย์เทศนาเด็กๆนะครับมันผ่านไป30กว่าปีแล้วไม่เคยเทศนากับเด็ก 옛날에 신학교 다닐 때 교육전도사 하면서 주일학교 그때 설교를 해봤지 그 다음부터는 아이들 설교를 해본 적이 없어요. ๆเวลาเรียนพระคัมภีร์นะครับประมาณ30กว่าปีนะครับเกี่ยวกับเด็กๆเทศนามันนิดๆเลย 근데 얘네들 아이들한테 설교한다 해야 되는 것이 저한테 너무 또 스트레스가 되기 시작했어요. แล้วก็อาจารย์ความคิดว่าเทศนาเด็กๆได้ยังไงคิดมาก 계획이 없었던 일이어가지고 갑자기 가게 돼가지고 아무 준비도 못했고 เพราะว่าไม่มีวางแผนแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ได้เตรียมเกี่ยวกับเด็กๆด้วย 이 난국을 어떻게 해결할까 좀 고민하기 시작했어요. แก้ปัญหายังไงนะครับคิดมาก 좋은 수가 떠올랐어요. แล้วก็คิดดีก็ขึ้นออกมา 저기 전지시키자. 뭘 하더라도 일단 아주 밝고 명랑하게 잘하잖아요. เพราะว่าพัฒนาโกเล่นเปียโนนะครับเกี่ยวกับเด็กๆก็เก่งมากนะครับอาจารย์คิดว่าคนนี้เลยก็
애들아도 뭐로 해도 좋으니까 당신 하고 싶은 거 다 해라 그래. แล้วทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเด็กๆอะทำเต็มที่เลยอย่างนี้เลย 그래서 그렇게 하고 이제 저는 모면할 이 위기를 모면할 그 생각을 했죠. 이제 แล้ว 모면하게 ก็ 됐죠. แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ทำแทนอาจารย์มัคคาเนโคครับ 근데 예배를 드리다 보니까 제 마음이 자꾸 그게 허락이 안 되는 거예요. แต่ว่าเวลานมัสการนะครับไม่ยอมใจายนะครับ 하나님께서 저한테 감동을 주시는 거죠. 네가 해라. พระเจ้าคำสื่ออาจารย์นะครับลูกทำเองเถอะ 네가 설교해라. ลูกเทศนาเองเถอะ 그래서 그 감동을 하나님께서 그 감동 주시면 뿌리칠 수가 없거든. พระเจ้าตรัสแบบนี้นะครับไม่เอาก็ไม่ได้ต้องยอม 그런 감동이 자꾸 올라오면 불순종할 수가 없어요. ก็ไม่เชื่อฟังไม่ได้ต้องเชื่อฟัง 너무너무 부담스러웠지만 제가 설교하기로 이렇게 섰어요. แล้วก็หนักใจแต่ว่ายืนเวทีที่เทศนานะครับ 저는 세상에 또 그런 것들을 또 처음 체험해본 거예요. 아이들이 이 설교에 6살부터 16살 먹은 아이들이 은혜를 받기를 시작해요. ก็อาจารย์ตกใจมากเวลาเทศนานะครับตั้งแต่อายุ6 ขวบถึง10 ขวบนะครับได้รับพระคุณเช่นกันเลย 태국도 마찬가지일 텐데 한국은 더더욱 그래. 6살짜리랑 16살짜리랑 같이 앉혀놓고 설교할 수가 없어. จริงๆแล้วก็อายุห่างกันมากเช่นกัน10 กว่าปีนะครับเกาหลีและเมืองไทยก็เหมือนกันรวมกันเทศนาก็ยาก 6살하고 16살하고 설교 들을 수 있는 그 주제나 그런 것들이 같을 수가 เพราะ 없잖아요. ว่า6 ขวบกับ16ใช่ไหมครับมันเทศนามันเท่ากันไม่ได้ 근데 6살짜리랑 16살짜리랑 아이들을 놓고 설교를 하는데 얘네들이 같이 은혜를 받는 거예요. 6 ขวบกับ16 ขวบนะครับได้รับพระคุณเช่นกันเลย 너무 신기한 체험을 했어요, 저는. อาจารย์ก็ตกใจมาก 그날 저녁 설교를 하는데 เวลานั้นต้นเย็นเทศนานะครับ 이젠 프라우 제일교회 그 작년 성도들까지도 다 오셔서 저녁에는 แล้วต้นเย็นนมัสการนะครับต้นใบนะครับมาเด็กๆอย่างเดียวแต่ต้นเย็นนะครับผู้ใหญ่ก็มาหมดเลย 60, 70 먹은 어르신들도 이렇게 오셨어요. อายุ60 70 ปีก็มีหลายๆคน 그러니까 그날 설교 대상이 몇 살부터 몇 살까지 된 거예요? เพราะฉะนั้นอายุตั้งแต่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ 6살부터 70세까지 설교 대상이 된 거예요. 6 ขวบถึงอายุ70 ปี 이렇게 되면 주일학교 나누고 중고등부 나누고 30대 나누고 노년 나누고 이렇게 해서 나눠서 해야 되는 거지 그걸 한꺼번에 그렇게 하지 않거든. ร่วมกันไม่ได้ถ้าสมมติว่าแบบนี้นะครับกลุ่มเด็ก1 กลุ่มหนุ่มๆสาวๆ1 กลุ่มแล้วก็ผู้ใหญ่1 คนต้องแยกกลุ่มเทศนาแบบนั้น 그날 저녁 때 설교했을 때 그 분위기를 지금도 잊을 수가 없어요. เวลานั้นมันอากาศพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นนะครับลืมก็ไม่ได้เนี่ย 그 저녁 때 그 분위기를 지금도 잊을 수가 없어요. 생생해요, 저는. เราตั้งมวลเมื่อวานเนี่ยของเมื่อวานเนี่ยมันคิด 6살짜리부터 70살 먹은 어른들이 같이 예배 드리고 한 마음으로 전심으로 같이 예배를 드리고 그 설교를 다 들어요. แล้วตั้งแต่6 ขวบถึง70 ปีนะครับสุดจิตสุดใจรวมใจกันนมัสการฟังเทศนาด้วย 누가 하신 겁니까? ใครจะทำให้แบบนี้นะครับ 왜 그때 생각이 난 거냐면 제가 ทำไมคิดเป็นนี้ตั้งแต่วันนั้น 여기 นะครับ 지금 다민족이 모여 있잖아요. เราเนี่ยมีหลายประเทศใช่ไหมครับอยู่ด้วยกัน 이 난국을 어떻게 헤쳐나갈까 제가 고민이 되기 อา 시작했어요. จารย์คิดว่าตั้งภาษา3 ภาษาเนี่ยแก้ยังไงนะ 근데 사틴 목사님 보면서 그 생각이 난 거예요. แล้วเวลาพบกับสัตย์อาจารย์สัตย์นะครับคิดดูกันตั้งแต่7 ปีก่อนนะครับ 6살짜리부터 70살 먹은 노인들이 같이 예배드려도 그 설교를 통해서 같이 은혜를 받고 함께 전심으로 감격하면서 예배드렸던 그 생각이 난 거예요. คิดว่าตั้งแต่6 ขวบถึง70 ปีนะครับรวมใจกันนมัสการสุดจิตสุดใจได้รับพระคุณพระเจ้าคิดเอาเป็นนั้น 하나님이 하시면 되는 거예요. พระเจ้าทำนะครับทำได้เลย 하나님이 하시면 되는 거예요. พระเจ้าทำนะครับทำได้เลยนะครับ 여러 전사님들 계시는데 설교하는 것에 한 가지 방법, 원리 그거 하나만 가르쳐 드릴게요. แล้วมีผู้รับใช้ก็มีหลายๆคนนะครับเทศนาวิธีการเทศนาให้สอน 설교한다라는 것은 한 주제를 가지고 여러 가지 자료나 방법을 가지고 한 주제를 계속 말하게끔 되어 있어 설교는. เวลาเทศนาครับเป็นเป้าหมายคืออะไรแล้วก็เทศนาได้ใช่ไหม 똑같은 얘기를 새롭게 하는 거예요. เพราะว่ามีเป้าหมายมีแต่ว่ามันภาษามันความหมายใหม่แล้วก็ติดกันในก็เทศนา 지금 제가 지금 4번째 여기 와서 4번째 설교하잖아요.
อาจารย์ก็ครั้งนี้นะครับเทศนานี้นะครับครั้งที่สี่ 결국 똑같은 얘기를 하여 저는 지금. แต่ว่าเรื่องก็เหมือนกันเลย 근데 그것을 들을 때마다 새롭게 하는 거예요. แต่ว่าทุกคนก็ฟังว่าอันนี้อันใหม่นะแต่ว่าจริงๆก็เป้าหมายเหมือนกัน 여러분 똑같은 얘기 정말 목사가 목사라면 하나님께서 세우신 목사가 맞다면 목사는 항상 똑같은 한 가지만 얘기해요. ถ้าอาจารย์นะครับพระเจ้ายืนอาจารย์พระเจ้ายืนอาจารย์คนนี้นะครับต้องคำเดียวกันนะครับแต่พูดตลอดแบบนี้เลยนะครับ 제가 하나님이 부르신 종이 맞다면 저는 여기 서서 하나님 얘기만 해요. เป็นอาจารย์นะครับพระเจ้าเรียกจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างเดียวเทศนา 하나님이 어떤 분이냐? พระเจ้าเป็นใคร 하나님께서 무슨 일을 พระ 행하시느냐? เจ้าทำการอัศจรรย์แบบไหน 하나님께서 오늘 우리에게 어떤 일을 하시는가? พระเจ้าทั้งสำหรับวันนี้นะครับ คือก็ไม่ ให้เราแบบไหน 그것만 얘기해요. เรื่องแบบนี้ก็เทศนา 네 번 다 그거 얘기 많이 했죠 지금. ก็ตั้งแต่วันนี้ 지금도 ที่สี่ใช่ไหม 그 ครับ 얘기하죠. เหมือนกันเลยใช่ไหม 저는 뭐 여기서 4번 했는데 강릉에서 1년에 뭐 몇 번 설교할까 뭐 몇백 번 해도 1년에 항상 같은 결국 그 얘기를 하는 거예요. ครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่อยู่ที่ครั้งนะพี่เราก็หลายโรยครั้งแต่ว่ามุกเขาไม่เหมือนกันเนี่ยพูดตลอด 대신 어저께 했던 얘기 오늘 또 그대로 얘기하면 안 되니까 이 이야기거리를 바꾸고 성경 구절을 바꾸고 그러면서 계속 얘기를 하는데 결국에 그 한 주제만 말하는 거예요. แต่ต้องมนไม้เนี่ยมนต้องอย่างเดียวใช่ไหมไม้จริงหลายอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าคุยกับอะไรครับคุยกับเรื่องแบบนี้พระเจ้า 이해되셨어요? เข้าใจไหมครับผู้รับใช้ทุกๆคนเข้าใจไหม 신앙생활은 사람이 여러 사람이 어떤 사람이 이것저것 사람이 잘하는 게 아니에요. 하나님이 하시는 거예요. ชีวิตความเชื่อนะครับมนุษย์เก่งก็ไม่ใช่นะครับพระเจ้าให้ท 하나님께서 행하신다. ำพระเจ้าให้ทำเลย 여러분 그때 프라우에서 저한테 가장 중요한 일은 설교하는 거였잖아요. วันนั้นอยู่ที่เพรานะครับสิ่งที่สำคัญอาจารย์คืออะไรนะครับเป็นเทศนา 그 가장 중요한 저에게 있어서 가장 중요한 일을 하나님이 하시니까 너무 행복하고 아주 잘 됐잖아요. สิ่งที่สำคัญอาจารย์ของอาจารย์นะครับเทศนานะครับแต่ว่าอาจารย์มนุษย์ทำเองไม่ใช่นะครับพระเจ้าทำนะครับทุกคนก็มีความสุขสันติสุขได้รับพระคุณ 예수를 믿는다는 것은 사람이 뭘 잘해가지고 뭘 이뤄내는 게 아니라 하나님께서 행하셔서 하나님의 일이 우리를 통해서 경험되어지고 하나님께서 행하시는 일을 보면서 우리 하나님 예배하는 거예요. เราเชื่อพระเยซูคืออะไรนะครับเรามนุษย์เก่งไม่ใช่นะครับพระเจ้าทำให้มนุษย์เลยก็ได้รับพระคุณมีความสุขเลยก็เราสรรเสริญยกย่องพระเจ้าแค่นั้น 우리가 이 자리에 모인 것은 오직 그 한 가지 일을 추구하게 사는 거죠. เรารวมอยู่ที่นี่ทำไมเรื่องแบบนี้เลย 하나님께서 우리를 통해서 하시도록. พระเจ้าใช่เราให้ท 여러분 그 일이 지난 다음에 무슨 얘기를 제가 들었냐면은 그 목사님 사모님 이야기를 들었어요. ำแล้วผ่านเรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับภรรยาอาจารย์สัตทินะครับแล้วก็ฟังอีกเรื่อง 두 번째 프라우 제일교회 갔었을 때 계획이 없었는데 가게 됐다고 그랬죠. จริงๆแล้วครั้งที่สองนะครับไม่มีวางแผนไปพระองค์นะครับแล้วก็เราก็ไปได้ 이쪽 일을 해야 되는데 여기를 빵꾸를 알아서 통역하세요. 이걸 빵꾸를 내가지고 할 수 없이 프라우 제일교회로 간 거예요. จริงๆเราฟื้นฟูอยู่นี่ใช่ไหมครับแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยตัดเลยทิ้งเลยแล้วก็เราไปพระเจ้าย้ายไปที่พระองค์ 이 사람은 게으르고 실수를 해가지고 이걸 못하게 됐는데 그리고 저는 할 수 없이 뭐 가자 그러니까 간 거고 ผู้นำคนนี้นะครับที่เกียรแล้วก็ทำให้ก็ไม่ชัดด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์คิมก็ไม่อยากไปแต่ต้องไปพระองค์ 이 디렉터는 실수한 거고 저는 그냥 가자고 그러니까 그냥 가야 되나 보다 그 간 거고 ผู้นำคนนี้ครับทำผิดแล้วก็ทุกคนก็ไปพระองค์แล้วก็ไป 근데 이 일을 하나님께서 정확하게 계획하셨어요. จริงๆแล้วนะครับอันนี้แค่คำพระเจ้าแน่ 사틴 목사님의 사모님이 우리 강릉 선교팀이 태국에 오면 프라우 제일교회 꼭 한번 오게 해달라고 1년을 기도하셨대. ๆภรรยาอาจารย์สัตทินะครับภายใน1 ปีอธิษฐานว่าพระเจ้าสมาชิกครั้งหนึ่งในอาจารย์คิมก็มานะครับต้องมาพระองค์นมัสการหรือว่าฟื้นฟูอยู่ที่นี่นะครับภายใน1 ปีอธิษฐาน 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 나는 할 수 없이 간 것 같고 이 사람이 실수해서 간 것 같은데 하나님께서는 사틴 목사님의 이 사모님의 기도를
들으신 거예요. จริงๆแล้วคนนี้ก็ทำผิดใช่ไหมครับขี้เกียจแล้วก็อาจารย์ไม่ไปก็ไม่ได้ไปละแต่ว่าแผนการของพระเจ้าว่าคำตอบอาจารย์พระรายอาจารย์สัตย์ทีนะครับไปอธิษฐานก็คำตอบให้แล้วก็เราไปได้ 여러분 제가 태국에 한 번씩만 1년에 한 번씩만 왔었는데 좀 1년에 4번 가까이를 오게 된 그 직접적인 이유가 있어요. ตอนแรกนะครับอาจารย์ก็ปีละหนึ่งครั้งก็มาเมืองไทยแต่ว่าตั้งแต่นั้นนะครับ 그 산마을 전사님들 때문에. ปีละ4ครั้งทำไมล่ะครับเพราะว่าผู้รับใช้อยู่ที่แม่ไอ 그러니까 교회 목회자가 한 사람이 살아나면 교인들 전체가 살아나거든요. ผู้รับใช้หนึ่งคนนะครับอยู่ที่จังนะครับผู้รับใช้หนึ่งคนในการตื่นกับพระเจ้าได้นะครับคริสตจักรที่นั่นนะครับตื่นได้เหมือนกันเลย 교회 신자가 100명이 있다라면은 목사나 전사님 한 사람이 살아나면 100명이 같이 살아나는 거예요. ถ้าสมมติว่าอยู่ที่สมาชิกก็100คนใช่ไหมครับผู้รับใช้หนึ่งคนก็ตื่นกับพระเจ้าต้อนรับพระเจ้าได้นะครับ100คนก็ตื่นได้เหมือนกัน 그러니까 여러분들 모두가 다 중요한데 그 목사나 전사님들 그 목회라는 분들은 너무너무 중요한 거예요. ทุกคนก็สำคัญแต่ว่าสำคัญที่สุดว่าเป็นผู้รับใช้ 그 한 사람이 살아나야지 나머지 사람도 살아나는 거예요. เพราะว่าเป็นผู้นำผู้รับใช้ก็ตื่นได้นะครับสมาชิกก็ทุกๆคนก็ตื่นได้เหมือนกัน 하나님께서는 주의 종을 통해서 은혜가 흘러가게 하는 거예요. เพราะว่าพระเจ้าใช้ผู้รับใช้ใช่ไหมครับโดยจอมเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ลอยไปสมาชิกด้วย 그 저분들을 만나면서 제가 이게 너무 중요하다는 걸 알아가지고 1년에 4차례씩 오는 거예요. อาจารย์พบกับผู้รับใช้ไม่ไอแล้วเลยก็โอ้คนนี้ก็สิ่งที่สำคัญมากเลยก็ปีละมา4 ครั้ง 저분들을 하나님의 사람으로 더 바르게 더 귀하게 세워야 되니까. แล้วอาจารย์ก็เป็นพัฒนากิจของพระเจ้าว่าเกี่ยวกับผู้รับใช้ในการยืนตื่นต้อนรับพระเจ้า 이분 다시 이렇게 만나게 된 직접적인 이유가 있어요. แล้วแท่นพรก็เราพบกันก็มีอีกอย่างหนึ่ง 그 프라우 가기 전에 2차 때 그 수요 예배를 그때 메아이에서 우리가 예배를 ก็ 드렸어요. ไปเฝ้านะครับแล้วก็วันพูดนะครับไปแม่ไอนมัสการอยู่ที่นั่น 그때는 미숙했을 때라고 그랬죠. 전부 미숙할 때였어요. เราก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับ 그때는 수요일 날 여전히 원고 설교를 했어요. เวลานั้นนะครับเตรียมเทศนานะครับแล้วก็ฟิล์มเอามาแล้วก็ 원고 설교를 했음에도 불구하고 하나님께서 은혜를 많이 주셨어요. แล้วเวลานั้นนะครับพระคุณพระเจ้าเต็มโน่นเลย 근데 그 옆에 서 있던 이 레이 목사님이 통역을 하면서 너무 은혜를 많이 받으셨어요. เวลานั้นนะครับอาจารย์เลวีนะครับเป็นแปลภาษาลาวนะครับอาจารย์เลวีเนี่ยก็เต็มโน่นเลยครับ 그날 พระเจ้า 예배가 다 끝났는데 레이 목사님이 눈에 눈물이 글썽글썽해가지고 ก็นมัสการเสร็จนะครับอาจารย์เลวีนะครับตาเนี่ยน้ำตาเกือบจะตกเลย 제 손을 꼭 잡고 목사님 내년에도 꼭 와주십시오. 저한테 몇 번이나 부탁을 แล้วก็ 하셨어요. จำเมื่ออาจารย์คิมนะครับอาจารย์คิมปีหน้าต้องมาด้วยนะ 그리고 다음 해가 코로나가 와가지고 내년에 못 갔어요. แล้วต่อไปโดนโควิดใช่ไหมครับแล้วก็มาไม่ได้ 또 3년이 지났잖아요. ข้ามไป3 ปี 저는 그때 이분들을 한 번밖에 레이 목사님 처음 본 거고 한 번만 설교한 거예요. แล้วตอนแรกแค่ครั้งเดียวนะครับเทศนาที่นั่นก็พบกับเลวีอาจารย์เลวีก็แค่ครั้งเดียวเอง 뭐 정이 붙은 것도 아니고 ก็สนิทกันก็ไม่ได้แค่ครั้งเดียว 보고 싶겠어요. 뭐 คิดถึงไหมไม่คิดถึงนะ 뭐가 보고 싶겠냐고. คิดถึงอะไรแค่ครั้งเดียวพบกันครั้งเดียวเอง 그냥 뭐 위선이지만 보고 싶다 ถ้าสม 그러면 มติว่าคิดถึงนะอันนี้ก็โกหกใช่ไหม 거기다가 3년의 시간이 지났으니까 이제 사람은 다 잊혀질 수 있잖아. ถ้าไป3 ปีก็พบกันครั้งเดียวก็อาจจะลืมก็ได้ 근데 그 3년 동안 이분들이 잊혀지지 않은 것은 레이 목사님의 그 눈물이 저한테 그대로 살아 있습니다. แต่ภายใน3 ปีว่าไม่ลืมที่แม่ไอกับแม่ไอผู้รับใช้แม่ไอนะครับคืออาจารย์เลวีนะครับเหมือนน้ำตาไหล 목사님 내년에도 꼭 와주십시오. อาจารย์เลวีบอกว่าอาจารย์กิมปีหน้าต้องมาด้วยนะ 뭐 저보고 뭐라고 그랬겠어? 저를 통해서 임한 은혜를 또 전해주십시오. 그 얘기겠지. ไม่ถึงว่าความหมายลึกๆคืออะไรครับอาจารย์กิมมาไม่ใช่นะครับโดยอาจารย์กิมนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้อมแล้วก็ขอแบ่งปันกับพระคุณพระเจ้านะครับแบบนี้ 제가 예수님이란 얘기는 일도 아니에요. 절대 아니에요. แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับอาจารย์ไม่ใช่พระเยซูนะครับ 저를 통해서 말씀 주시고 은혜 주시는 예수님 오십시오. 그 갈망이지. ก็ความหมายว่าโดย
อาจารย์คิมนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้อมแล้วก็ให้ลอยไปอย่างนี้เลยนะครับ 사텐 목사님 사모님도 그거ก็ 아니겠어요? อาจารย์ภรรยาอาจารย์สัตตินะครับมันเช่นกัน 아들아 이제부터 내가 할게 하면서 은혜를 너무 많이 받았어요. ก็ลูกเอ้ยตั้งแต่ตอนนี้นะครับเราทำให้ 그 태국에 있는 사역자들을 강릉으로 좀 초청해서 집회를 좀 해주십사 해가지고 했을 때 사텐 목사님도 사모님도 같이 오셨어요. แล้วเวลานั้นนะครับก็ชวนผู้รับใช้คนไทยนะครับชวนที่เกาหลีกลางนึงนะครับแล้วก็นมัสการเวลานั้นอาจารย์สัตติและภรรยามาด้วย 그때 오셨던 분들 중에서 가장 많이 은혜 받은 분이 사텐 목사님 เว 사모님이셨어요. ลานั้นนะครับพระคุณพระเจ้าได้รับยศที่สุดเป็นภรรยาอาจารย์สัตตินะครับ 거기 모인 사람들 다 한국인들까지 다 합쳐서도 그 가장 많이 은혜 받은 분이 사텐 목사님 รวม 사모님이었어요. เกาหลีรวมคนไทยทั้งหมดนะครับได้พระคุณพระเจ้าเยอะที่สุดเป็นภรรยา 너무 은혜로운 시간이었는데 일주일 동안 18번의 집회를 했으니까 얼마나 행복한 집회를 했겠어요. ก็ภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับนมัสการเนี่ย18 รอบ 그런데도 그 은혜로운 시간에 또 은혜 받은 가장 많이 받은 분이 사티모스 사모님이었어요. ภายในแบบนี้นะ18 ครั้งนะครับได้พระคุณเยอะที่สุดว่าภรรยาอาจารย์สัตติ 그래서 사모님이 그때부터 기도를 한 거예요. เวลานั้นนะครับ 우리가 태국에 오면은 프라우 제일교회도 반드시 한번 와달라고 1년을 기도하신 거예요. แล้วเริ่มต้นภรรยาอาจารย์นะครับอธิษฐานแล้วก็สมาชิกครั้งหนึ่งก็มาต้องมาเผาทุกวันนะครับอย่างนี้ 저를 기다렸겠어요? 저를 통해서 은혜 받는 것을 기다렸겠죠. เราอาจารย์เราไม่ใช่นะครับโดยอาจารย์ได้รับพระคุณพระเจ้า 우리를 통해서 역사하신 예수님을 기다리신 거죠. แล้วโดยอาจารย์และสมาชิกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าทำการอัศจรรย์เราแบบนั้น 성경은 말씀합니다. 기다리는 자들에게나 구하는 자에게나 여호와는 선하시도다. ในพระคัมภีร์บันทึกว่าคนใดก็รอหรือ 기다리는 자들에게나 구하는 자들에게나 여호와는 선하시도다. คนใครก็ได้รอหรือขอหรือพระเจ้าเซ็นดีกับเขา 내가 정말로 기다리고 정말로 구하면 เราจริง 우리 ๆรอและก็ 하나님께서는 ขอนะครับ 우리 하나님께서는 반드시 응답해 주세요. พระเจ้าพวกเรานะครับต้องคำตอบให้แน่นอน 누군가 갈망하는 사람이 있기 때문에 하나님께서 거기에 찾아오시는 거예요. มีคนก็สุดจิตสุดใจอธิษฐานนะครับพระเจ้าให้กับเขา 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 하나님은 우리의 갈망을 절대 외면하는 분 아니에요. พระเจ้านะครับไม่ลืมนะครับเราก็ขออะไรก็สุดจิตสุดใจครับ 믿지도 않고 대충 생각하니까 하나님이 아무것도 안 하시는 것이지 하나님을 믿고 전심으로 갈망하면 하나님께서는 반드시 응답해 주세요. ไม่เชื่อมากเลยก็เฉยๆนะครับพระเจ้าไม่คำตอบแต่ว่าเชื่อเลยก็สุดจิตสุดใจอธิษฐานนะครับพระเจ้าคำตอบแน่นอนครับ 요한복음 4장을 보면은 โยนบทที่ 4นะครับ 예수님께서 사마리아라는 곳을 가서 그 우물가에서 한 여자를 만나 주세요. พระเยซูไปซามารียานะครับแล้วก็บ่อน้ำพบกับผู้หญิงหนึ่งคน 그 여자와 대화를 하는 그 이야기 가운데서 우리들 모두가 웬만큼 교회 다니는 사람이라면은 다 좋아하고 귀하게 여기는 말씀을 주님이 거기서 하세요. แล้วพระเจ้าตรัสกับผู้หญิงคนนี้นะครับสมัยนี้ทุกๆคนนะครับโอ้อันนี้ก็ความหมายดีรู้ 이 여자가 예배에 대해서 예수님께 물어봐요. ผู้หญิงคนนี้นะครับทำการนมัสการ 우리 조상들은 이 사마리아 땅 이 산에서 예배를 드렸는데 당신들 유대인들은 예루살렘에서 예배를 드려야 된다고 하더이다. 무엇이 맞습니까? 라고 물어봐요. ผู้หญิงคนนี้ถามว่าบรรพบุรุษเรานะครับนมัสการอยู่ที่ภูเขาอยู่ที่นี่แต่ว่าคนยูบอกว่าต้องอยู่ที่เยรูซาเล็มนะครับใครก็พูดถูกต้องนะครับ 근데 예수님께서 그때 대답하신 것이 여자예요. 이 산에 둬서 말고 저 산에 둬 말고 하나님은 영이시니 하나님 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라. 아버지께서 이렇게 예배하는 자들을 찾으시니라. 이렇게 말씀하세요. พระเยซูคำตอบว่าผู้หญิงเอ๋ยไม่ใช่ภูเขานี้ไม่ใช่ที่นั่นพระเจ้าเวลานมัสการพระเจ้านะครับจิตวิญญาณและความจริงแล้วสุดจิตสุดใจนมัสการเลย 너무너무 중요하고 유명한 말씀이에요. อันนี้มันมีชื่อเสียงมากใช่ไหมครับทุกคนก็รู้ 기독교 신앙에서 사람이 하나님께 해야 되는 가장 중요한 것이 가장 먼저 되는 것이 뭐냐면은 예배예요. มนุษย์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคนความเชื่อนะครับเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นนมัสการต่อหน้าพระเจ้า 그 예배에 대해서 너무너무 그 중요한 말씀을 예수님은 예배가 뭐다라고 딱 한
한 번만 말씀하세요. แล้วอันนี้สิ่งที่สำคัญมากแต่พระเยซูตรัสคำเดียวนะครับนมัสการคืออะไร 딱 한 번만 말씀하세요. คำเดียวเองคืออะไรนมัสการ 중요한 것은 자꾸 여러 번 반복하게 돼 있잖아요. 근데 예수님은 딱 한 번만 말씀하세요. ความหมายสิ่งที่สำคัญมากพูดบ่อยมากแต่ว่าพระเยซูเป็นครั้งเดียว 마테마가 누가 요한복음에서 예배에 대해서 예수님은 딱 한 번만 มา 말씀하세요. เทียวมาระโกลูกาโยนทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับนมัสการกับพระเยซูตรัสเป็นครั้งเดียวเอง 그것이 중요하지 않기 때문에 반복하지 않은 것이 아니라 이것 외에는 정답이 없기 때문에 그 한 말씀만 딱 하신 거예요. ก็ไม่สิ่งที่สำคัญมากเลยก็ครั้งเดียวไม่ใช่นะครับที่นี่ที่เดียวทั้งเดียวเลยก็พูดคำเดียวก็จบ 하나님은 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 영과 진리로 예배할지니라. พระเจ้าเป็นวิญญาณเพราะฉะนั้นคนนมัสการนะครับสุจิตสุดใจและจริงใจจิตวิญญาณและจริงใจนมัสการเลย 기독교 신앙에서 가장 중요한 지금도 우리가 예배드리고 있는 이것은 어떻게 예배드립니까? 영과 진리로 하나님께 예배를 เพ 드립니다. ราะฉะนั้นพวกเราตอนนี้นมัสการโดยอะไรนะครับ 이 จิตวิญญาณและ 중요하고 귀한 말씀이 그 사마리아 여자와의 대화 가운데 예수님이 하신 거예요. ก็สิ่งที่สำคัญมากเกี่ยวกับผู้หญิงซามาเรียครับ 그리고 우물가에서 얘기를 하세요. อยู่ที่เทวบ่อน้ำ 그리고 그 우물을 야곱의 우물이라고 บ่อ 기록합니다. น้ำชื่อเป็นยาโกบ 야곱의 우물가에서 예수님과 그 여인이 만나서 대화를 하신 거예요. บ่อน้ำยาโกบนะครับผู้หญิงคนนี้กับพระเยซูพูดกันแล้วก็คุยกัน 성경에서 어떤 지명이 나올 때는 그냥 넘어가면 안 돼. 분명히 어떤 이유가 있어요. ในพระคัมภีร์นะครับมีชื่อสถานที่เขียนบันทึกไว้ด้วยมีความหมายด้วย 어떤 지명이나 인물에 대한 이름이 나올 때는 사람에 대한 이름이 나올 때는 분명 이유가 있다고요. ชื่อสถานที่และชื่อคนนะครับต้องมีความหมายด้วย 예수님께서 야곱의 우물로 가셨어요. พระเจ้าพระเยซูนะครับเข้าไปบ่อน้ำยาโกบ 그냥 우연히 가신 게 아니라 일부러 야곱의 우물을 찾아가세요. โดยบังเอิญไปไม่ใช่นะครับตั้งใจจะไปที่นั่น 유대인들은 순수 혈통을 매우 중요시하는 사람들이에요. คนยูนะครับเกี่ยวกับใส่เลือดนะครับเขาคิดว่ามันสิ่งที่สำคัญมากนะครับ 이방인들과 피가 섞이면은 멸시를 해요. พระสงฆ์กับใส่เลือดนะครับพระสงฆ์กับต่างดาวนะครับโอ้เขาบอกว่าดูหมิ่นมากนะครับ 그 결혼도 유대인들끼리만 เวลา 결혼. แต่งงานกับคนอยู่กันแต่งงาน 근데 예수님 오시기 전에 722년 전에 그때 당시 이스라엘이 남과 북으로 나뉘어 있을 때 북이스라엘이라는 곳이 예수님 오시기 전에 BC 722년 전에 아수르 제국에서 북이스라엘이 망해요. ที่ก่อนมาพระเยซู722 ปีนะครับคือประเทศอยู่นะครับมีสองประเทศใช่ไหมครับเป็นเนื้อเป็นอิสราเอลใต้เป็นยูดาห์เพราะฉะนั้นอิสราเอลนะครับพังอัสซีเรียมาก็พังใช่ไหมครับแล้วประเทศอิสราเอลก็หายไปเลย 그래서 아수르가 정책을 피기를 그 유대인들을 아수르화 시키려고 정책을 펴요. เพราะฉะนั้นคนอัสซีเรียบอกว่าคนอิสราเอลนะครับต้องเปลี่ยนเป็นคนอัสซีเรียเลย 그러니까 만약에 태국하고 옆에 미얀마가 전쟁이 일어났다고 가정을 해봐요. ถ้าสมมติว่าสงครามกับเมียนมากับเมืองไทย 태국이 이겨가지고 미얀마를 점령했어요. ประเทศไทยก็ชนะแล้วก็เอามาเมียนมาเลย 그 미얀마를 이제 다스려야 เพ 되잖아요. ราะฉะนั้นต้องดูแลเมียนมาด้วยใช่ไหม 그 다스리기 편하게 미얀마 사람들을 태국화 시키기 시작해요. เพราะฉะนั้นดูแลง่ายคืออะไรนะครับต้องคนเมียนมาเปลี่ยนเป็นคนไทย 말도 태국말 하라고 ต้อ 그러고 งภาษาไทยอย่างเดียวภาษาเมียนมาห้ามพูด 그 태국 사람들을 미얀마로 막 이주시켜가지고 피가 섞이게 만들어요. แล้วก็คนไทยก็ย้ายไปเมียนมาแล้วก็แต่งงานกับเมียนมาแล้วก็เรือใส่ก็ผสมกันเลย 그러니까 태국인들을 만든 거죠. เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคนไทยเลย 그러니까 아수르가 북이스라엘에게 그와 같은 정책을 펴온 거예요. เมื่ออัสซีเรียนะครับเป็นอิสราเอลก็ทำแบบนั้นเลย 아수르인들이 대거 북이스라엘로 건너가서 피가 섞이게 만들어요. คนอัสซีเรียนะครับย้ายไปอิสราเอลแต่งงานกับคนอิสราเอล 유대인들이 혈통을 매우 중요시 여긴다고요. คนอิสราเอลนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าเป็นเรือใส่ 그래서 북이스라엘의 사마리아가 북이스라엘의 수도였는데 그 근처도 유대 사람들이 안 가 이제 더럽다고. ซามาเรียเป็นเหมือนกรุงเทพเลยนะครับเกี่ยวกับอิสราเอลนะครับ 유대가 있고 여길 가야 되는데 중간에 사마리아가 있다. 유대가 있고
예루살렘이 있고 중간에 사마리아가 있고 여기를 가야 되는데 직선으로 안 가고 돌아가요 이렇게. เพราะฉะนั้นอยู่ที่เยรูซาเล็มใช่ไหมครับแล้วก็ตรงข้างเป็นสมาเรียถ้าสมมุติว่าไปนู่นนะครับตรงไปก็ง่ายแต่ว่าคนเยรูซาเล็มเนี่ยอ้อมไปเลยเพราะว่าคนสมาเรียเนี่ยสกปรกแล้วก็อ้อมไปอย่างนั้น 재수 없고 더럽다고 해서 안 가는 거예요. 그걸로. เพราะว่าคนเยรูซาเล็มบอกคนสมาเรียว่าอันนี้ไม่ใช่พวกเราอันนี้ก็สกปรกมากแล้วก็อ้อมไป 하루면 갈 거리를 뭐 일주일이라도 걸려고 돌아가 이렇게. จริงๆก็ตรงไปนะครับวันหนึงก็ไปได้แต่ว่าอาทิตย์หนึงก็อ้อมไปนู่นเลย 그만큼 사마리아 사람들을 싫어했어요. ก็คนเยรูซาเล็มก็ไม่ชอบคนสมาเรีย 근데 예수님은 유대인이시고 제자들도 유대인인데 예수님께서 제자들을 데리고 일부러 사마리아로 가요. แต่ว่าพระเยซูรักคนอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าพาไปสาวกด้วยแล้วก็ไปสมาเรีย 그렇게 멸시했는데 유대인들이 멸시한 곳을 예수님이 가세요. คนอยู่นะครับไม่ชอบคนสมาเรียแต่ว่าพระเยซูพาไปสาวก12คนไปสมาเรี 기다리는 ย 자에게나 구하는 자에게 여호와는 선하시도다 그랬어요. พระเจ้าเส้นดีนะครับขอหรือรอคนนั้นนะครับ 예수님이 거기에 가신 것은 누군가 그 땅에서 하나님을 기다리는 자가 있기 때문에 예수님이 가신 거예요. พระเยซูไปสมาเรียทำไมครับใครก็ไม่รู้แต่ว่ารอพระเจ้าคนนั้น 사마리아 아무도 안 가는 곳을 예수님은 가세요. สมาเรียมาคนอยู่นะครับไม่ไปสักคนนะครับแต่ว่าพระเยซูไปที่นั้น 그 사마리아에 어디를 가셨다고요? 야곱의 우물을 가세요. ไปสมาเรียอยู่ที่ไหนนะครับบ่อน้ำยาโกบ 그 우물가에서 이제 그 여인과 얘기를 하신 อยู่ 거죠. ที่บ่อน้ำนั้นก็คุยกับผู้หญิงสมาเรีย 자, 그럼 왜 예수님께서 사마리아 간 건지 사마리아를 가셨으며 그 사마리아 중에서 왜 예수님은 야곱의 우물이라는 곳을 찾아가셨을까? เพราะฉะนั้นพระเยซูไปสมาเรียทำไมแล้วก็ไปบ่อน้ำยาโกบทำไม 이스라엘 12지파의 아버지인 야곱은 어렸을 때 형과의 문제 때문에 도망을 가가지고 타향살이를 20년을 해요. ยาโกบนะครับเผ่า12เผ่าเป็นพ่อ12เผ่านะครับแต่ว่ายาโกบเวลาเด็กๆนะครับไปย้ายไปที่อื่นนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับพี่ชายเอเซอร์ครับเอสาวครับ 그래서 형과 문제가 생겨가지고 형을 두려움 때문에 피해가가지고 어린애가 타향살이를 20년을 해요. เพราะว่าดงกงเอาไปหัวปีใช่ไหมครับแล้วก็คุยกับกลัวพี่ชายเอสาวนะครับแล้วก็ไป20 ปีนะครับไปที่อื่นด้วย 거기서 또 고약한 삼촌 라반을 만나갖고 더 고생해요. แล้วก็ลุงลาบ้านเจ้ากันใช่ไหมครับลุงลาบ้านที่เซไม่ดีแล้วก็ลำบากมากภายใน20 ปี 20년 동안 죽을 고생을 해요. เกือบตายนะครับลำบาก 근데 하나님께서 야곱이 에서를 피해서 도망갈 때 길에서 하신 말씀이 있어요. ก็ยาโกบนะครับหนี่ไปเอสาวนะครับอยู่ที่ตรงกลางถนนนะครับพระเจ้าตรัสกับยาโกบ 내가 어디로 가든지 너와 함께 할 것이고 너를 지킬 것이다. เธอไปไหนก็ได้เราอยู่กับเธอแล้วก็รักษาเธอ 하나님은 말씀하시면 그대로 해요. พระเจ้าตรัสต้องรักษา 아들아 이제부터 내가 할게 말씀하시고 그대로 ลู 하셨어요. กชายตั้งแต่ตอนนี้นะครับเราทำให้แล้วก็จนทุกวันนี้นะครับพระเจ้ารักษาแบบนั้น 하나님께서 야곱에게 하신 그 약속을 지키셔서 20년 동안 지키셔서 다시 고향으로 무사히 그것도 성공을 해가지고 부자가 돼가지고 다시 고향으로 돌아와요. พระเจ้ารักษาสัญญากับยาโกบใช่ไหมครับแล้วก็ผ่านไป20 ปีแล้วนะครับยาโกบรวยแล้วก็ปานเกิดนะครับเข้าได้ด้วย 근데 처음 갈등 빚었던 형과 같은 동네에 살 수가 없기 때문에 야곱이 좀 피해가지고 다른 지역 가서 이렇게 이주를 해요. เพราะฉะนั้นไปเข้ามากับกรรมมาบ้านแล้วแต่ว่าอยู่กับพี่ชายเอสาวไม่ได้ก็ย้ายห่างกันนิดนึงแล้วก็มัวเงินนะครับยาโกบอยู่ที่นั่น 거기가 북이스라엘의 사마리아 땅의 세겜 성이라는 곳이었어요. ก็อยู่ที่นั่นก็อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่สมาเรียนะครับเป็นเซเกม 그 거주할 땅을 세겜 추장한테 돈 주고 그 삽니다. 그 자기가 거주할 땅을 야곱이 돈 주고 사서 거기서 거주를 해요. แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นเซเกมใช่ไหมครับแล้วก็ใจายจากชำระเงินเรียบร้อยเลยก็ซื้อที่ดินด้วยแล้วก็ยาโกบอยู่ที่นั้น 그리고 야곱은 자기가 너무 사랑했던 아들 요셉에게 그 땅을 물려줘요. แล้วยาโกบรักที่สุดเป็นโยเซฟแล้วก็ให้มรดกโยเซฟที่ที่ดินเซเกมนะครับ 세겜의 그 땅을 요셉에게 물려줘요. ให้โยเซฟอยู่ที่สถานที่เซเกม 요셉의 두 아들 이름이 에브라임과 무다스예요. โยเซฟมีลูก2 คนใช่ไหมครับหนึ่งคนเป็นมานาเซหนึ่งคนเป็นเอฟราอิม 나중에
야곱이 자기 아들들 12를 축복할 때 요셉을 축복하지 않고 자기 손자인 요셉의 아들인 에브라임과 므낫세를 축복을 해요. แล้วเวลายาโคบนะครับอวยพรที่ลูก12คนใช่ไหมครับแต่สุดท้ายก็ยาโคบไม่ใช่อวยพรยาโคบนะครับเป็นหลานชายมานาเสกับเอฟราอิมก็อวยพร 그래서 이스라엘의 12지파 12아들이라고 사실은 11명의 아들이에요. จริงๆแล้วก็เผ่า12เผ่าไม่ใช่นะครับเป็น11เผ่า 다 11명인데 요셉까지 11명인데 야곱이 요셉을 축복하지 않고 요셉의 아들 두 아들을 에브라임과 므낫세를 축복해서 12아들이 된 거예요. จริงๆแล้วโยเซฟยาโคบเนี่ยมีลูก11ลูกชาย11คนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น11เผ่าแต่ว่ายกเว้นโยเซฟนะครับแล้วก็หลานชายนะครับมานาเสกับเอฟราอิมเพราะฉะนั้นพี่ชาย10คนแล้วก็หลาน2คน 그러니까 야곱이 자기 아들 요셉의 아들들, 그러니까 자기 손자들을 아들을 삼은 거야. 두 아들을 자기 아들로 직접 삼은 거예요. เพราะฉะนั้นยาโคบคิดอะไรนะครับเป็นหลานชายเป็นลูกชายเลย 그 이유는 뭐냐면 야곱이 요셉을 너무 사랑해요. เหตุผลคืออะไรนะครับยาโคบรักโยเซฟมาก 그 요셉한테 더 주고 싶어요. ๆโยเซฟอยากให้โยเซฟ2เท่า 그래서 11명한테 나눌 것을 11명한테 나눌 것을 두 손주를 아들로 올려가지고 12명이 돼서 다른 아들들한테는 하나만 준 것을 요셉한테는 아들들 둘한테 줌으로 2개를 준 거예요. เพราะฉะนั้นตรงแบ่ง11ใช่ไหมครับแต่ว่าโยเซฟมีลูก2คนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแบ่ง12แล้วก็ให้2เท่าโยเซฟเลย 그게 에브라임과 므낫세예요. คือเอฟราอิมกับมานาเสเนี่ย2คน 그러니까 야곱이 요셉을 너무 사랑해서 큰 땅을 준 거예요. ยาโคบรักโยเซฟมากๆแล้วก็ที่ดินใหญ่ที่สุดให้โยเซฟ 그래서 북이스라엘이 총 10지파인데 북이스라엘을 대표하는 지파가 에브라임 지파가 된 거예요. เพราะฉะนั้นภาคเหนืออิสราเอลนะครับมี10เผ่าแต่มีชื่อเสียงที่สุดว่าเป็นเอฟราอิม 이 치앙마이가 이 태국 북쪽이잖아요. เชียงใหม่ก็ภาคเหนือใช่ไหมครับ 여러 가지 마을이 도시들이 있을 거 아니에요. มีหลายเมืองอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม 근데 치앙마이 하면 대표적으로 저 마을 저 동네라고 하는 동네가 있어요. ถ้าสมมติว่าเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เป็นเมืองแบบนี้มีไหม 그 대표격인 어떤 마을이나 그런 게 있습니까? มีตัวอย่างที่สุดเมืองเชียงใหม่ก็คือเมืองบ้านไหน 그러니까 대표적인 마을이 아니라 그냥 대표적인 지명으로 제일 높은 산 뭐 인탄원 뭐 하여튼 그런 식으로 자 북이스라엘에 10개의 지파가 있는데 그 중에 대표격으로 에브라임을 대표로 해서 그러니까 북이스라엘을 얘기할 때 에브라임이다 이런 경우도 성경에 기록되어 있어요. ท่านจะเป็นอิสราเอลใช่ไหมครับเรียกว่าไม่ใช่บางพระคัมภีร์นะครับไม่ใช่บันทึกว่าอิสราเอลเป็นเอฟราอิมที่แบบนั้นเลย 그만큼 이 야곱이 요셉을 축복하고 에브라임을 축복하고 싶었던 거예요. ก็ยาโคบอยากอวยพรโยเซฟกับเอฟราอิมครับ 북이스라엘의 그래서 수도가 사마리아가 된 거고 사마리아 안에 세겜이 있어요. เพราะฉะนั้นเมืองใหญ่เป็นอิสราเอลเมืองใหญ่เป็นซามารียข้างในตรงกลางเป็นเซเกมครับ 그 북이스라엘의 10지파의 대표가 그 수도가 사마리아가 수도가 된 거예요. เพราะฉะนั้นที่ใน10เผ่านะครับเมืองใหญ่ที่สุดว่าเป็นซามารีย 근데 북이스라엘이 어디에 망했다고 아수르한테 망했다고 해요. ก็อิสราเอลก็พังประเทศไหนครับเป็นอัสซีเรีย 그 자폰 정책을 펴가지고 막 피가 섞이고 พระสงฆ์กันอัสซีเรียเลย 유대인들한테 막 서로 멸시당하고 เพราะฉะนั้นใต้เนื้อยูดาห์นะครับโดนด่าอิสราเอล 저 더러운 피들 아주 더럽고 재수없고 막 서름을 당하고 แล้วก็เขาคนอยู่ก็ด่าอิสราเอลเนี่ยสกปรกมากพระสงฆ์กันต่างด้าวเลยอย่างนี้ 700년 동안 서름을 당해요. ภายใน7 ปีนะครับดูมีแบบนี้ 근데 그 조상 야곱이 그 세겜 땅을 살 때 그 우물을 파면서 그것을 야곱의 우물이라고 그때서부터 지명이 된 거죠. ตั้งแต่วันนั้นนะครับไปทำบ่อน้ำแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นบ่อน้ำยาโคบ 그 땅에서 야곱이 하나님께 예배를 드려요.
สถานที่ที่นั่นนะครับยาโคบนมัสการต้อนรับพระเจ้า 20년 동안 자기를 지켜주신 하나님. ภายในรักษาภายใน 20 ปีนะครับพระเจ้าดูแลยาโคบ 타양살이의 서러움 동안에 하나님이 함께 해주셔서 내가 너희와 반드시 함께 할 것이라고 약속을 지켜주신 하나님께 거기다 예배를 드려요. สถานการณ์นี้มากแต่ว่าพระเจ้ารักษายาโคบนะครับแล้วก็ยาโคบก็นมัสการกับพระเจ้าอยู่ที่เซเกมครับ 그 뭐라고 하나님을 찬양하냐면 히브리 말로 엘렐로의 이스라엘을 그렇게 찬양을 해요. แล้วเรานมัสการสรรเสริญแบบนี้นะครับภาษาฮิบรูว่าเอลเฮโลเฮลอิสราเอล 그 뜻은 뭐냐면 이스라엘의 하나님은 전능하시다. ความหมายว่าอะไรครับพระเจ้าของอิสราเอลก็ทำได้ทุกอย่างทุกสิ่ง 나 야곱을 지켜주신 야곱의 이름이 나중에 이스라엘로 바뀌잖아요. 나 이스라엘을 지켜주신 하나님은 전능하시다면서 예배를 올려요. ไม่ถึงว่าอะไรครับเมื่อก่อนชื่อยาโคบแต่ว่าพระเจ้าเปลี่ยนชื่อยาโคบเป็นอิสราเอลใช่ไหมครับหมายถึงว่าพระเจ้ารักษาอิสราเอล 그 사마리아 세겜생의 그 야곱의 우물 그 근처에서 그렇게 예배를 올려드려요. ก็ยาโคบก็สรรเสริญว่าพระเจ้ารักษาอิสราเอลอิสราเอลเป็นตัวเองอิสราเอลพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้แบบนี้นะครับทุกอย่างทุกสิ่งก็ทำได้แล้วก็อยู่ที่บ่อน้ำอยู่เที่ยวนี้นะครับนมัสการกับต้อนรับพระเจ้า 그렇게 쭉 오다가 예수님이 오시기 전에 700년 전에 북이스라엘이 아수르한테 망하고 그 서름을 당한 거예요. พระมาแบบนี้นะครับก็มาพระเยซูมา700 ปีก่อนนะครับพังจากอัสซีเรียแล้วก็อิสราเอลนะครับตามไปพังไปเลย 그 사마리아 성 사람들이 700년을 기다린 거예요. คนสมัยนี้เขารอ700 ปีนี่ 우리 조상 야곱을 지켜주신 하나님. แล้วพระเจ้ารักษายาโคบ 야곱이 엘렐로의 이스라엘이라고 찬양했던 예배했던 거기서 이들은 하나님이 다시 오셔서 자기들을 구원해 줄 것을 기다려요. คนสมัยนี้ก็รอพระเจ้านะครับเป็นบรรพบุรุษยาโคบรักษาแบบนี้ก็พระเจ้าเมื่อไหรจะมาเราก็ความรอดเราเมื่อไหรเราก็รอ700 ปี 그 서름과 눈물과 고통 가운데서 하나님이 다시 자기들을 찾아와 주시기를 기다려요. เขาก็รอนะครับภายใน700กันลำบากใจแล้วก็อึดอัดใจมีอะไรก็แย่มากมายนะครับภายใน700 ปีเขาก็รอพระเจ้า 그 야곱의 우물터에서 야곱이 하나님을 예배했던 것처럼 그 사마리아 성 사람들이 그 우물 곁에서 하나님을 똑같이 야곱처럼 예배를 한 거예요. 엘렐로의 이스라엘 하나님 전능하신 하나님 여기 오십시오 라고 예배를 드린 거예요. เพราะฉะนั้นคนสมาเรียนะครับมวลบรรพบุรุษยาโคบนะครับอยู่เที่ยวโบราณนะครับนมัสการตลอด 700년을 기다려요. 700년을 기다려요. รอ700 ปีนะครับ 이제 예수님께서 왜 사마리아를 가셔서 야곱의 우물을 찾아가셨는지 이해가 되시죠? ตอนนี้เข้าใจแล้วทำไมพระเยซูเข้าไปบ่อน้ำยาโคบอยู่ที่สมาเรีย 하나님을 기다리는 그들에게 예수님이 반드시 찾아가신 거예요. รอพระเจ้าคนแบบนั้นนะครับพระเยซูเข้าไปที่นั้น 그들이 예배 드렸던 그 장소로 예수님이 찾아가신 거예요. สถานที่นมัสการที่นั่นนะครับพระเจ้าไปหาที่นั้น 그래서 그 여자가 예배에 대해서 궁금한 거예요. เพราะฉะนั้นผู้หญิงสมาเรียคนนั้นครับความสงสัยมากนมัสการคืออะไร 우린 조상 대대로 여기서 전능하신 이스라엘의 전능하신 하나님 앞에 예배를 드리면서 하나님을 기다렸는데 유대인들은 예루살렘에서 예배를 드리더라 그렇게 해야 되더라 그렇게 주장한 것에 대해서 그래서 그것 때문에 그런 의무도 생긴 거예요. เขาก็ความสงสัยนะครับเราบรรพบุรุษเป็นสมาเรียนะครับอยู่ที่บ่อน้ำยาโคบนะครับนมัสการตลอดแต่คนยูบอกว่านมัสการอิสราเอลเยรูซาเล็มนะครับใครถูก 근데 본질은 뭡니까? 하여튼 그들은 그 야곱의 우물 곁에서 엘렐로의 이스라엘 하면서 하나님께서 자기들을 다시 오셔서 구원해 줄 것을 700년을 기다려요. แต่ความจริงคืออะไรนะครับที่คนสมาเรียนะครับรอ700 ปีนะครับแล้วก็เอลโลอิสราเอลพระเจ้ามาเมื่อไรจะมาเราก็คำรอดให้เรารอตลอด 하나님께서 그들의 기다림을 들으시고 예수님이 찾아가신 거예요. พระเจ้าได้ยินนะครับรอพระเจ้าคนสมาเรียแบบนี้แล้วก็พระเยซูเข้าไปที่สมาเรีย 그리고 그 사마리아 여자가 예수님을 믿게 되고 사마리아 성 전체에 부흥이 일어나죠. ก็ผู้หญิงสมาเรียก็เชื่อพระเยซูแล้วก็ทั้งเมืองสมาเรียนะครับเชื่อพระเยซูเลย 무엇이라고요? 기다리는 자에게나 구하는 자에게 하나님은 คือ 선하시다. อะไรนะครับใครก็รอใครก็ขอ 누군가가 นะครับพระเจ้าให้คนนั้น 누군가가 믿고 기다리면 하나님께서는 반드시 찾아오세요. ใครก็ได้รอและขอนะครับพระเจ้าไปหาคนนั้นด้วย 하나님께서 오시면 구원의 일이 일어나고
축복의 일이 일어나는 거예요. พระเจ้าแสดงมานะครับเราก็ความรอดได้แล้วก็อวยพรได้ 하나님께서 오시기만 하면 되는 거예요. ยังไงก็ได้พระเจ้ามาก็เรียบร้อย 사마리아 같이 서름 받던 땅도 예수님 오시니까 구원받아요. สถานที่สมาเรียก็ดูมีมากแต่ว่าพระเจ้าเข้ามาที่นั่นนะก็ความรอดได้ทั้งหมดเลย 메아이 산마일 상관없어요. ไม่เกี่ยวนะเบียร์อยู่ที่บนภูเขานะครับ 프라우라는 곳 내가 뭐 알았겠습니까? 그것도 상관없어요. สถาน 아무리 ที่เราแล้วก็ไม่เกี่ยวเลย 아무리 동떨어져 있는 곳 외진 곳이라도 거기서 구하는 자가 누군가가 있으면 하나님은 반드시 가세요. ไม่มีอะไรกับชนบทไม่เกี่ยวมาก ใครก็ได้รอพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าแล้วพระเจ้าเข้าไปที่นั้น 어디든지 하나님을 간절히 찾는 자가 있으면 하나님 반드시 ที่ 가세요. ไหนก็ได้ใครก็ได้รอพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าเข้าไปที่นั้น 하나님을 갈망하며 예배하며 기도하며 기다리는 사람들한테 하나님 반드시 가세요. ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับขอพระเจ้าขอความรอพระเจ้ารอคนนั้นนะครับ 그 기다리는 자들이 여러분들 되시길 바랍니다. รอคนนั้นนะครับต้องเป็นทุกๆฐานนะครับ 하나님이 오시면 우리 하나님은 전능하신 하나님 พระเจ้าแสดงมาแล้วก็พระเจ้าทำได้ทุกอย่างทุกสิ่ง 반드시 살아나요. ต้องมีชีวิตใหม่ได้ด้วย 반드시 축복받아요. ต้องได้ไวยพรด้วย 반드시 부흥돼요. ต้องฟุ้งฟูได้ด้วย 하나님이 오시면 พระเจ้าแสดงมา 어떤 자에게 오십니까? ใครก็พระเจ้าแสดงมานะครับ 기다리는 자에게나 구하는 자에게 여호와는 선하시도다. รอและขอคนนั้นนะครับพระเจ้าเส้นดีคนนั้น 아멘. อาเมนไหมครับ 기다리는 자에게나 구하는 자에게나 여호와는 선하시도다. คนใดก็ขอคนใดก็รอนะครับพระเจ้าเส้นดีกับเขา 그 한 사람의 눈물과 그 한 사람의 기도를 하나님은 절대 외면하지 않으십니다. คนเดียวน้ำตาไหลนะครับคนเดียวก็ขอคนนั้นนะครับพระเจ้าไม่ลืมเลย 하나님이 찾아오시면 축복이 열리기 시작해요. พระเจ้าแสดงมานะครับเป็นไวยพรนะครับเปิดเผยเลย 그 문이 여러분들 되시길 바랍니다. คนแบบนั้นนะครับเป็นทุกๆคนแบบนี้ด้วยนะครับ 하나님께서 오실 수밖에 없는 자들이 여러분들 되시길 바랍니다. พระเจ้าไม่มาไม่ได้คนแบบนั้นนะครับตรงทุกๆท่านนะครับเป็นคนแบบนี้ด้วยนะครับ 아무도 가지 않는 혐오하는 그 땅일지라도 하나님은 찾아가세요. ใครก็ได้ดูมีก็ไม่เข้าไปมนุษย์ก็ไม่เข้าไปแต่ว่าที่นั่นก็รอพระเจ้านะครับพระเจ้าเข้าไปที่นั้น 예수님이 오시니까 귀신이 쫓겨나가고 พระเยซูแสดงมานะครับผีก็ไหลไปเลย 안진뱅이가 일어서고 คนไม่เดินนะครับเดินได้ด้วย 죽은 자가 살아나고 คนตายนะครับชีวิตใหม่ได้ 안 되는 자들이 되고 คนไม่ดีนะครับก็ดีขึ้นมาก 거기에 천국이 임하기 ที่ 시작해요. นั่นเป็นเริ่มต้นสวรรค์นะครับ 역시 오늘도 우리가 예수 믿는 이유예요. เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเราเคลื่อนไหวกับเราเชื่อพระเยซู 누군가 반드시 기다리는 사람에게 하나님은 오세요. ใครก็ได้รอพระเยซูนะครับพระเยซูเข้าไปที่นั้น 이런 갈망이 여러분들 안에 있기를 주님은 ขอ 축복합니다. เป็นนะครับทุกๆคนนะครับแต่โน่นเลยนะครับ 축복의 통로로 프라우 제일교회 쓰임받고 메아이 산마을 교회들 쓰임받고 이 치앙마이 안디옥교 쓰임받고 그리고 여기 교회 이름 뭐예요? ชื่อคิดจักอะไรนะครับ Blessing House ชุกโปกจิ 축복기도 브레싱 뭐? Blessing House요 축복 하우스가 또 그 통로가 되고 그래 되시길 바랍니다. ที่พราวและที่แม่ไอหรือที่ Blessing House นะครับต้องอวยพรทั้งอวยพรด้วยนะครับ 그리고 저기 우리 전사님이나 이제 저기 이름이 생각이 안 나. ไปเยอะ 바이 말고 바이 옆에 สุราษฎร์ 수라씨예요. 수라씨 전사님인가? 전 수라씨도 뭐 어떤 교회 담임하고 있어요? 섬기고 있다고 그랬죠. 목사님 아직 목사님이 없으셔서 수라씨가 섬기는 교회도 그 통로가 되고 ที่ขึ้นจากสุราษฎร์ก็เหมือนทางอวยพรด้วยนะครับ 대충 신앙생활하지 말고 미치도록 하나님 기다리십시오. ความเชื่อเฉยๆอย่าทำแบบนี้นะครับจนถึงบ้าเลยรอพระเจ้าแบบนั้นเลยนะครับ 이 서름, 이 고통, 이 눈물 씻어줄 분은 하나님 당신밖에 없습니다. 오십시오 하면서 기다리시기 바랍니다. เรารอว่าเช่นน้ำตาไหลเช่นแก้ปัญหาหรือได้ใจทั้งหมดนะครับพระเจ้าผู้เดียวแก้ได้แล้วก็รอพระเจ้าแบบนี้ด้วยนะครับ 구하고 예배하시기 바랍니다. รอขอแล้วก็นมัสการกับพระเจ้านะครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 예, 하나님께서 우리들 모두를
축복해 주십니다. พระเจ้าอวยพรทุกๆฐานนะครับ 하나님 민족과 인종 땅 전혀 개의치 않습니다. ชนชาติที่ดีก็ไม่เกี่ยวเลย 하나님은 믿는 사람을 보십니다. พระเจ้าเห็นคนเชื่อคนความเชื่อครับ 한국 사람을 좋아하고 어디 그런 거 절대 없어 하나님. คนเกาหลีชอบประเทศนั้นไม่ชอบไม่ใช่แบบนี้นะครับ 하나님이 좋아하는 사람 믿는 사람. พระเจ้าชอบคนใดนะครับคนเชื่อ 그 믿음 안에서 우리 하나 되어져서 하나님께서 우리를 반드시 복 주시는 그 통로들로 우리들 쓰임 받길 축복합니다. ในความเชื่อนะครับโดยพระคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าใช้เราทุกๆฐานด้วยนะครับ พระเจ้าอวยพร 우리 일어서 찬양합시다. ยืนแล้วก็นมัสการต่อไปนะครับ